สวัสดีครับตอนนี้เพื่อนอยู่กับ Podcast Control EP ที่2นะครับผมสำหรับ EP นี้เนี่ยผมก็ได้เชิญแขกรับเชิญสุดพิเศษมาอีกหนึ่งท่านนะครับซึ่งรอบนี้เราจะคุยกันเรื่องของเกมหนึ่งเว้ยซึ่งผมบอกเลยนะว่าเกมนี้เป็นเกมที่ตอนนี้กระแสกำลังมามากๆต้องบอกว่าไม่ว่าจะเป็นเกมเมอร์ทั่วไปหรือว่าจะเป็นสตรีมเมอร์หรือแม้แต่คนทำคอนเทนต์ครีเอเตอร์อื่นๆที่มีใจรักในการเล่นเกมเนี่ยก็ติดกันงอมแงมทั่วบ้านทั่วเมืองเว้ยมันคือเขาเรียกว่าฉายาเขาคือว่าที่ราชาแห่งเกม ARPG เกมใหม่เว้ยประเด็นที่เราจะคุยในวันนี้คือเกม PoE 2นะครับผมแล้วก็แขกรับเชิญท่านนี้เนี่ยที่ผมทาบทามเชิญมาเนี่ยโชคดีของผมมากๆที่พี่เขาสะดวกว่างพอดีในช่วงนี้ต้องบอกว่าพี่เขามีช่องทางทั้งทาง YouTube แล้วก็ Twitch TV นะครับแล้วก็เขาสตรีมไลฟ์สดเนี่ยแทบจะทุกวันเลยนะเพื่อนๆในช่วงเย็นนะแล้วก็ผมก็ยังไม่คิดเลยว่าตอนแรกว่าพี่เขาจะว่างมาให้แล้วก็ทำไมถึงเลือกนัดพี่คนนี้มาเพราะว่าผมติดตามช่องพี่เขาเนี่ยตั้งแต่ช่วงที่เล่น D4 ตอนเป็นปีแล้วอะแล้วก็รู้สึกว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าเขาไม่ได้แบบมีการตัดต่อหรือทำเอฟเฟกต์อะไรหวือหวามากนะในวิดีโอนะแต่เขาใส่ใจในเนื้อหาที่อยากจะนำเสนอและสอนมากๆต้องบอกว่าเหมือนผมเข้าโรงเรียนเลยแล้วก็มีรุ่นพี่มาแบบมาสอนแบบเนื้อจริงๆในสิ่งที่พี่เขาเอามาสอนนะแล้วก็เวลาถามข้อมูลเชิงลึกอะไรก็ตอบอย่างใส่ใจแบบว่าแทบละเอียดนะแล้วก็อะไรที่แบบที่ส่วนมากที่แบบเป็นข้อมูลที่เราเพิ่งจะรู้กันตามกระแสเนี่ยพี่เขาจะรู้ก่อนเว้ยเพราะเหมือนเขาเล่นแบบเล่นจริงจังอะวันหนึ่งน่าจะต้องมีเป็นหลัก10ชั่วโมงอะเล่นไปเร็วมากไปลึกมากแล้วพอรู้อะไรมาก็จะเอามาแชร์มาสอนกันในคลิปนะ และแขกรับเชิญของผมในวันนี้คือพี่บอสจากช่อง Ginger Hair ARPG ก็นี่น่าจะเป็นครั้งแรกที่ผมได้คุยกับพี่บอสเพราะว่าจริงๆต้องบอกว่าผมติดตามช่องพี่บอสมาตั้งแต่ D4 ออกใหม่ขอบคุณมากครับๆน่าจะเป็นปีแล้วน่าจะเป็นปีแล้วแล้วใช่ครับใช่ผมก็แบบเอ๊ะพี่แบบตอนแรกผมเห็นภาพพี่ตอนเริ่มทำช่องใหม่ๆใช่ไหมผมก็คิดเลยโอ้พี่เป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์ที่แบบว่ามีเอกลักษณ์มากจะไม่ค่อยมีใครออกทรงอย่างนี้แล้วก็พอดีแบบถ้าเกิดสังเกตอันนี้ความในใจนะพี่บอสคือสครับมมติว่ามันจะมีช่องที่ทำข้อมูลเกมพวกนี้เยอะแต่พี่บอสน่าจะเป็นช่องเดียวเลยที่เน้นเกมสไตล์นี้เลยถูกไหมใช่ครับจริงๆช่องนี้ตั้งใจทำมาเพื่อแอกชัน RPG หรือว่าจะเรียกมันมีหลายชื่อเรียกอะเนาะอ่า แต่ตั้งใจทำมาเพื่อเกมแนวนี้โดยเฉพาะเลยครับโอเคแล้วถ้างั้นผมขอถามเรียกว่าทักทายกันคร่าวๆคือพี่บอสครับผมเริ่มต้นช่องยูทูบเนี่ยจริงๆเราเริ่มต้นตั้งแต่เมื่อไหร่ครับพี่จริงๆมีช่องก่อนหน้านี้ครับเริ่มประมาณสัก2010ปลายๆ2018ต้น2019ช่วงก่อนโควิดสักพักหนึ่งครับครับพอดีปกติชอบเล่นเกม Turn Based บ้างอืนะครับมแล้วมันจะมีเหมือนเพื่อนๆในกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยเขาขอคลิป strategy จัดทีมนู่นนี่นั่นผมก็เลยอัปโหลดไฟล์ในยูทูบครับแล้วพอดีฟีดแบ็กมาบอกว่าอยากให้ทำออกมาอีกนะครับก็เลยเริ่มทำบ้างแต่ว่าช่วงปีนั้นเนี่ยไม่ได้มีสตรีมไม่ได้อะไรก็คืออือัมปเป็นคลิปอาทิตย์หนึ่งรอบหนึ่งเดือนหนึ่ง2-3คลิปอะไรประมาณเนี้ยมากกว่าครับอืมก็คือจริงๆก็เริ่มมาตอนแรกมันยังไม่ได้แบบมาเป็นแนวนี้ชัดๆถูกไหมพี่ใช่ครับใช่จริงๆก็เป็นเกมทั่วๆไปที่ทำแต่ว่าพอตัดสินใจว่าเอ้ยเดี๋ยวเกมที่ชอบเล่นมากๆนะครับที่เล่นมาตั้งแบบอ่า20กว่าปีแล้วมันกำลังจะเปิดตอน อา D4 กำลังจะอาเปิดนั่นแหละก็เลยตั้งใจว่าเอ้ยเดี๋ยวทำชันเนิลที่มันซัปพอร์ตเกมแนวนี้โดยเฉพาะเลยเพราะว่าไม่อยากให้คนดูของชันเนิลเก่านะครับเขาแบบโดนยัดเยียดคอนเทนต์เข้าไปว่าเอ้ยเดี๋ยวเรามีเกมแนวใหม่มาเราก็จะมาลงชันเนิลนี้อะไรประมาณเนี้ยครับ แล้วจริงๆแล้วคือถ้าย้อนกลับไปอีกตั้งแต่แปลว่าเมื่อกี้พี่บอสพูดว่าเป็นแฟนมาตั้งแต่แรกแปลว่าพี่บอสจับ Diablo มาตั้งแต่สมัยแรกๆเลยก็ไม่ได้ทันเล่นภาค1ตอนที่มันออกอาแต่ว่า1ใน ARPG เกมแรกๆที่เล่นแล้วใช้เวลากับมันนานที่สุดก็คือ D2 ครับ อื Diablo 2มตั้งแต่สมัยยังไม่มี DLC ตั้งแต่ไม่มี expansion ตั้งแต่ถ้าคุณตองเคยเล่นครับ สมัยก่อนตัวไอคอนเกมมันจะเป็นหัวกะโหลกสีแดงอาๆแล้วภาคใหม่หน่อยมันจะเป็นสีน้ำเงินแล้วใช่อันนั้นใช่ผมเล่นตั้งแต่ไอ้ภาคแดงๆนั่นเลยนะครับประมาณสักปี2001มันออกปี2000แต่ว่ากว่ามันจะเข้ามาถึงที่ไทยอะเนาะ อืมตอนนั้นน่าจะประมาณสักปี2001ก็23ปีแล้วครับแล้วถ้าถามกันตรงๆเลยเราไม่เอาเรื่องกราฟิกเนาะครับ1-4พี่บอสชอบอันไหนสุด 2ครับ 2 2คือ 2 The ครับ Best เอ่อเทียบกับเวลาตอนนั้นที่มันออกเนาะความลึกของคอนเทนต์ความสนุกของเกมเพลย์ความตื่นเต้นที่ได้เล่นความว้าวกับแบบ
ตอนเล่นเกมแล้วมันจะมีอารมณ์แบบสมัยก่อนมันไม่ได้มีเทคโนโลยีอะไรมากมายขนาดนั้นคือตอนนั้นมันเป็นอะไรที่ว้าวที่สุดครับคือเป็นเกมแรกที่ทำให้ชอบเกมซีรีส์นี้ให้ติดตามเกมบริษัทนี้แล้วก็ที่ทำให้ทุกวันนี้ยังเล่นเกมแนวนี้อยู่ครับDiablo 2ครับซึ่งก็จริงๆแล้วมันจะมีเบื้องลึกเบื้องหลังที่ผู้พัฒนาเขามีส่วนเกี่ยวข้องกับเกมที่เราจะพูดในประเด็นวันนี้ด้วยถูกไหมพี่ครับใช่ครับมันคือทั้งหมดเลยไหมหรือแค่บางส่วนที่ยกมาเป็นเดฟในเกม PoE 2เรียกว่าเขา inspire by แล้วกันแล้วตัวทีมงานเองเขาก็พูดว่าเกมเขา inspire by และเกมเขาอยากจะทำขึ้นมาตั้งแต่ภาคแรกของเขาเลยนะครับก่อนจะพูดถึงภาค2ที่เราจะคุยกันวันนี้เขาพูดเลยว่าเขาอยากจะมาเป็นเกมที่มาสืบทอดตำนานของ Diablo 2ตอนที่เกมเขาเปิดใหม่ๆช่วงสักปี2012-2013นะนานแล้วจริงๆมันก็จะเพราะว่าเขามองว่าภาค3ของเกมนั้นเองเนี่ยไม่ใช่เขามองว่าอย่างนั้นใช่ก็คือผมเปรียบเทียบได้ไหมมันคล้ายๆกับสมัยที่ตอนที่มี Dota นะพี่บอสน่าจะเคยสัมผัสมาแล้วก็มาเป็นทีมที่มาทำ LOL อะไรอย่างงี้ป่ะมันจะเป็นฟีลนั้นไหมใช่อารมณ์แบบนั้นเลยครับอารมณ์แบบนั้นเลยโอเคทีนี้ก็เราจะค่อยอธิบายไปเรื่อยแล้วก็จริงๆผมอยากให้ทุกๆคนแบบรู้จักพี่บอสเยอะด้วยเพราะว่าคือในช่องพี่บอสไม่ค่อยพูดถึงตัวเองเลยส่วนมากก็จะพูดถึงเนื้อหาใช่ไหมพูดถึงเนื้อหาหรือข่าวทำไมถึงชอบแนวนี้เป็นพิเศษ ARPG เนี่ยคือเพราะเกมมันมีหลายแนวพี่บอสนึกออกป่ะแบบใช่ครับคือจริงๆคอนเทนต์อ่ะเราจะทำแบบชูตเตอร์ก็ได้เซอร์ไวเวอร์ก็ได้คือแม่งเยอะไปหมดเลยอ่ะจะเป็น JRPG คือยุคสมัยนี้แบบเยอะมากโซลไลท์ก็มีอย่างเงี้ยใช่ต้องเท้าความก่อนผมเป็นคนค่อนข้างเล่นเกมคอมเพทิทีฟไม่ได้แปลว่าเล่นแล้วจะต้องไปแข่งขันหรือว่าอะไรนะฮะแต่ว่าเวลาเล่นอะไรสักอย่างผมอยากเล่นแล้วรู้สึกว่าเรารู้สึกว่าตัวเองเก่งไม่ได้เก่งในแนวที่ว่าเทียบกับคนอื่นแต่หมายถึงมันมีคอนเทนต์อะไรผมก็อยากเคลียร์ให้ได้หมดแล้วทีนี้ต้องยอมรับว่าเกมแนวอื่นเนี่ยเมื่อก่อนผมก็เล่น FPS ผมก็เล่นนะครับโมบ้าผมก็เล่นแต่ว่าต้องยอมรับว่าตามอายุที่เพิ่มขึ้นทักษะก็ด้อยลงนะครับพอเล่นเกมแนวอื่น Dota เนี่ยผมก็เล่นมาตั้งแต่ Battle.net ใช่ไหมครับหรือว่า TCG ใช่ไหมครับผมก็เล่นมาแล้วผมรู้ตัวเลยว่าโอเคพออายุเรามากขึ้นพอเราห่างเมตาสักเดือน2เดือน3เดือนครับมันไล่ตามคนที่เขาสดกว่าเขาติดตามข้อมูลแน่นกว่ามันยาก ARPG เสน่ห์ของมันอยู่ตรงที่มันอาจจะฟังดูแปลกนะครับแต่ฟังก่อนมันขายฝัน ARPG มันเป็นเกมที่ขายฝันมากๆมันขายฝันว่ามันเหมือนกับตอนเด็กๆอะครับผมเชื่อว่าเฮ้ยเกมมันเป็นโลกสมมุติอย่างเดียวที่มันแฟร์คือในชีวิตจริงเนี่ยมันไม่แฟร์ผมไม่เชื่อว่าชีวิตเรามันแฟร์ถูกไหมเราเริ่มต้นไม่เท่ากันทักษะนู่นนี่เราไม่เท่ากันแต่เวลาเราเข้าไปอยู่ในเกมสมัยก่อนสมมุติเราพูดถึงเกมJRPG ดังๆสักเกมนึงเราพูดถึงโปเกมอนอย่างเงี้ยทุกอย่างมันแฟร์หมดถูกไหมมันอยู่ที่ strategy ว่าเราจะเลือกใช้อะไรสกิลเพลย์มีผลน้อยมากผมมองว่า ARPG Action RPG ก็เป็นแบบเดียวกันคือเกมมันไม่ได้ยากที่เมคานิกส่วนมาก trial and error ลองผิดลองถูกแล้วทุกคนก็จะทำเมคานิกเหล่านั้นได้ส่วนที่สำคัญคือคุณมีข้อมูลมากแค่ไหนคุณ invest เวลามากแค่ไหนและอย่างหนึ่งที่เป็นเสน่ห์ของ ARPG มากๆก็คือระบบที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ยังไม่เคยเล่น ARPG จริงๆจะไม่เข้าใจคอนเซปต์ว่าทำไมมันเรียกว่าระบบซีซั่นนะครับด้วยความที่ทุกๆ 3-4 เดือนของเกมแนวนี้ถ้าเกมยังเป็นที่นิยมอยู่นะครับมันจะมีการซอฟต์รีเซ็ตทุกคนจะเริ่มใหม่หมดเลยตั้งแต่ศูนย์หมดเลยคนชอบถามว่าคนดูที่เวลาผมสตรีมจะชอบถามว่าแล้วอะไรตามไปบ้างผมก็จะบอกว่ามีอยู่2อย่างที่ตามไปคือแฟชั่นที่คุณสะสมไว้กับความรู้ที่คุณมีแค่นั้นเพราะฉะนั้นเกมแนวนี้เนี่ยสมมุติมีปีนึงหรือ2ปีผมไม่ว่างเล่นเกมไม่ได้แตะเลยผมกลับมาหา ARPG เกมที่ผมเล่นผมนั่งศึกษาเมตาสัก 2-3 วันนะครับดูความเปลี่ยนแปลงไปของไอเทมของสกิลทรีผมสามารถแคชออนกับเกมกลับมาเล่นต่อแล้วผมรู้สึกว่าตัวเองยังไม่ได้เสียทักษะเหล่านั้นไปได้เพราะว่ามันไม่ใช่สกิลเพลย์ที่เป็นตัวปัจจัยสำคัญมันเป็นองค์ความรู้ที่เราสะสมมานานมากๆแล้วและอีกอย่างหนึ่งผมมองว่ามันทำให้คนเนี่ยถ้าเขาซื้อคอนเซปต์นี้นะครับบางคนเขาไม่ซื้อเนาะว่าแบบเราทุ่มเทเวลาเล่น 3-4 เดือนแล้วทุกอย่างรีเซ็ตหมดเขาไม่ชอบใช่ไหมครับแต่ถ้าคนที่ซื้อเนี่ยมันจะเข้ามาเปิดใจให้เกมแนวนี้ได้ง่ายขึ้นมากเพราะว่า
สมมุติคุณตองอยากเล่นเกมอะไรสักเกมเกมนั้นเปิดมา3ปีแล้วคุณตองเล่นช้า3ปีผมว่าคนส่วนหนึ่งก็จะรู้สึกว่าเอ้ยเราเสียเปรียบดีคนอื่นเล่นมาก่อนเราแล้ว3ปีเราจะไปเล่นเราจะไปทันเขาได้ยังไง ARPG มันพังกำแพงตรงนี้ลงนะครับแต่มันก็เป็นจุดแตกหักเนาะเพราะว่าคนส่วนหนึ่งก็จะแบบโอ้ยไม่ได้หรอกเล่น3เดือนแล้วรีเซ็ตเนาะเพราะว่าเงินที่ใช้ไปมันเหมือนคนส่วนมากที่เขาไม่ซื้อไอเดียนี้มันเป็นเพราะว่าเขาต้องการที่มันจับต้องได้ป่ะพี่ใช่ครับใช่ไหมแต่สำหรับผมความจับต้องได้มันคือความสำเร็จหลังจากที่มันรีเซ็ตแล้วเรายัง relevant อยู่เรายังสำคัญกับเกมเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราก็ยังเคลียร์คอนเทนต์ใหม่คอนเทนต์เก่าของเกมได้เหมือนเดิมทั้งที่เมตาเปลี่ยนเวลาเปลี่ยนเริ่มต้นเล่นกันใหม่ทุกคนเริ่มที่0เท่ากันผมก็ยังกลับไปถึงจุดเดิมที่ผมเคยไปได้อยู่หรือเราอาจจะไปได้ไกลกว่านั้นด้วยข้อมูลที่เรามีมาเพิ่มผมรู้สึกว่าตรงนั้นมันเป็นความสนุกอย่างหนึ่งสำหรับคนที่ชอบเล่น ARPG แล้วกันก็คือถ้าเท่าที่ฟังมาแล้วผมจับใจความได้เนี่ยพี่บอสหมายถึงว่า ARPG เนี่ยจริงๆแล้วไอ้4ภาพที่เราเห็นเราเล่นเนี่ยมันก็อาจจะเป็นมีเดียนึงนั่นแหละแต่จริงๆหัวใจมันคือมันเหมือนกับว่ามันต่างจากสไตล์อื่นตรงที่สุดท้ายแล้วไอ้คนที่อัพเลเวลจริงๆมันคือตัวเราเองว่ะมันไม่ใช่แค่ตัวละครในเกมถูกไหมใช่มันคือสกิลเซ็ตกับองค์ความรู้ที่เราพัฒนาให้ตัวเองไอ้ตัวละครเนี่ยเรารู้ว่าวันหนึ่งเดี๋ยวเราจะเลิกเล่นตัวละครนี้เพราะเดี๋ยวมันจะหายไปแล้วนะครับงั้นคือเราได้อะไรจากการเล่นซีซั่นนั้นเราได้ข้อมูลอะไรเราได้ทริคอะไรมานะครับที่จะทำให้การเล่นครั้งต่อไปของเรามันสมูทเหมือนเดิมหรือง่ายกว่าเดิมหรือเราไปได้ไกลกว่าที่เราเคยไปได้เพราะอันนี้มันเป็นเพนพอยต์ของเกมสไตล์อื่นเลยนะเพราะว่าปัจจุบันเพื่อนผมก็จะเล่นแบบไม่ว่าจะเป็น PUBG เล่นโมบ้าการหรือเล่นอะไรที่มันมีเมตาแบบที่พี่เบสบอกพี่บอสบอกเนี่ยแล้วคือบางวันเราเบื่อเราอยากเล่นกับเพื่อนบ้างแต่เข้าไปเนี่ยเหมือนเราไม่ได้เล่นเลย เราไม่เข้าใจเลยมันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็สุดท้ายชุดข้อมูลที่เราต้องกลับไปศึกษาคือแบบกูไม่เล่นดีกว่ามันไม่ไหวอ่ะมันบางทีเราไม่ทันอย่างที่พี่บอสบอกแต่ว่า ARPG มันมีเมคานิกบางอย่างซึ่งอันนี้ผมใช้หาคำเรียกไม่ถูกแต่ว่ามันเหมือนเป็นการที่มันมีบางสิ่งบีบให้เราหรือผู้เล่นใหม่อ่ะจะได้อยู่ในเซฟโซนก่อนเหมือนกันที่เราจะไม่ต้องไปเจอความโหดร้ายเลยอ่ะแล้วเราก็สามารถเลือกได้ที่เราจะแบบเฮ้ยกูห้าวแล้วว่ะกูเริ่มแบบไปหาอะไรเพิ่มหรือกูไม่พอใจอ่ะกูจะต้องไปอะไรแต่ไม่ได้แปลว่านะปัจจุบันอ่ะคุณไม่เก่งนะแต่มันจะมีคนประเภทที่แบบเฮ้ยสายฟ้าไอตัวสายนี้มันเท่ดีว่ะกูก็จะเปลี่ยนหรือจริงๆไม่เปลี่ยนก็ได้อะไรแบบเนี้ยผมว่าตรงนี้มันเป็นอะไรที่แบบว้าวมากซึ่งบางที ARPG บางเกมทำไม่ได้มันกลายเป็นว่ามีส่วนของเมตามาปนก็มีถูกไหมพี่ใช่ครับเพราะถ้าอย่างนั้นเนี่ยพี่บอสจำ ARPG เกมแรกในชีวิตได้ไหมหรือก็คือ D2 ไม่ใช่ครับจำได้ครับจำได้มันเป็นเกมแบบนอกตลาดนอกกระแสมากคนไทยผมเท่าที่คุยด้วยกันวงเพื่อนหรือว่าคนที่สตรีมด้วยกันไม่มีใครรู้จักเลยนะมันชื่อเกมว่า Dungeon Siege มันไม่ค่อยดังนะครับเกมเดียวกับผมจริงเหรอจริงก็ผมก็จะพูดเลยผมก็เล่นไอ้ Dungeon Siege เนี่ยแต่ผมสะกดชื่อไม่ออกตอนเด็กๆนะไม่เข้าใจเหมือนกันคืออะไรแต่ว่าปัญหาที่ผมเล่นเลยคือจะบ่นกับพ่อเลยพ่อข้อกระเป๋าเก็บของเต็มอีกแล้วอะไรเงี้ยคือมันมากผมจะเล่นนักธนูมั้งตอนนั้นอ่ะใช่แล้วหลังจากนั้นมาก็ผมน่าจะจับเป็น Torchlight เป็นเครื่องแบบเครื่องเก่าๆเลยน่าจะประมาณยุคนั้นแต่เมื่อก่อนมันมีเยอะนะพี่มีหลายเกมใช่มีเยอะครับเพราะเหมือนมุมมองแนวเนี้ยเขาจะชอบสร้างกันเพราะว่ามันเป็นถ้าที่ผมทราบมันเป็นแพลตฟอร์มที่เหมือนมาจาก RTS อ่ะใช่ครับมันก็จะทำแบบนี้ออกมาเยอะใช่ครับแล้วอย่างยุคปัจจุบันพี่บอสเห็นเด็กๆเนาะเด็กๆรุ่นใหม่วัยรุ่นเนี่ยพี่บอสรู้สึกไหมว่าเขาเริ่มแบบเขาไม่ค่อยอินกับเรียกว่าไงดีไม่ค่อยอินกับสไตล์เกมแบบที่เราเล่นกันอย่างเงี้ยพี่บอสว่ามันมีเหตุผลยังไงบ้างต้องบอกก่อนว่าเห็นมาจากตัวอย่าง Analytics ในช่องตัวเองเลยเพราะว่าเกณฑ์อายุคนดูนะครับกลุ่มที่น้อยที่สุดก็คือ18-24ครับน้อยมากเปอร์เซ็นต์ไทยแบบต่ำครับต่ำมากๆผมรู้สึกว่าเขาไม่ซื้อคอนเซปต์นี้แล้วกันเขาไม่ซื้อคอนเซปต์ progression ที่เล่นไปแล้วมันจบมันมีเกมแนวคล้ายๆกันเนาะเราจะพูดถึง MMORPG ที่ตัวละครมันเก่งขึ้นเรื่อยๆทุกอย่างที่ทำมาเก็บสะสมไปเรื่อยๆหรือมันก็จะมีเกมแบบรอบต่อรอบที่ไม่มีอะไร carry over เลยเช่นแบบโมบ้าเล่นจบรอบนี้ก็จบรอบใหม่วัดกันที่สกิลเพลย์อย่างเดียวเขา
ผมรู้สึกว่าวัยรุ่นสมัยนี้อาจจะได้ความสนุกกับเกมแนวนั้นมากกว่า แล้วก็อย่างที่บอกผมรู้สึกว่าตอนที่ผมอายุน้อยกว่านี้เอ่อสกิลเพลย์เราดีกว่านี้มันก็รู้สึกภูมิใจกว่ากับการชนะในเกมที่มันเห็นว่าโอเคจบคุณชนะจบคุณแพ้แบบเนี้ยนะครับผมคิดว่ามันจับต้องได้มากกว่าเพราะว่าความสำเร็จของ ARPG พูดตรงๆมันไม่มีมันของแต่ละคนมันไม่ใช่ว่ามีของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันใช่ไหมครับเพราะว่าจุดเป้าหมายของการเล่น ARPG ของแต่ละคนคืออะไรมันนิยามไม่ได้มันบอกไม่ได้ว่าอันเนี้ยคือคุณประสบความสำเร็จกับการเล่น ARPG ละหรือนี่คือคุณไม่ประสบความสำเร็จพอเป้าหมายมันจับต้องไม่ได้ผมรู้สึกว่าคนรุ่นใหม่อาจจะยังไม่ค่อยเปิดใจให้กับเกมแนวนี้เพราะว่าดูมันดูเคว้งคว้างพูดตรงๆอะไรกันมันดูต้องอินเวสต์เวลาเยอะมันดูใช้เวลาในการเตรียมตัวใช้เวลาในการเล่นเยอะแล้วไม่รู้ว่าเล่นไปทำไมแบบนี้มากกว่าผมมองว่าเป็นอย่างนี้นะคือพออันนี้เราพูดถึง generation gap แล้วเนาะในความชอบความนิยมในการเล่นเกมเนี่ยอีกเรื่องนึงเหมือนกันที่ผมเห็นชัดเลยก็คือเรื่องของเกมเมอร์คนไทยกับต่างชาติเขาดูชอบเกมสไตล์นี้มากแบบผมเรียกได้ว่าขนาดผมพิมพ์ใน YouTube นะเอาแค่แพลตฟอร์ม YouTube นะพิมพ์แล้วต่อให้ผมห้อยไว้ด้วยว่าขอแบบขอของคนไทยอ่ะก็ยังขึ้นน้อยมันพี่บอสอยู่กับเกมแนวนี้มาเยอะพอจะเข้าใจไหมว่าทำไมต่างชาติเขาชอบสไตล์นี้มากกว่าพวกเราผมเชื่อว่าเป็นค่านิยมทางสังคมอะครับก็คือส่วนตัวผมเองอันนี้ต้องเท้าความในชีวิตตัวเองนิดนึงแล้วกันครับมีช่วงแกปประมาณ10 ปีที่ผมไม่ได้อยู่ที่ไทยผมไปอยู่ต่างประเทศแล้วทีนี้ผมก็ค่อนข้างเห็นว่าเทรนด์ของคนส่วนมากที่นั่นนะคนกลุ่มอายุน้อยด้วยนะเขาอยากได้คอนเซปต์เกมที่มันแฟร์เพลย์คือเขาไม่ได้อาจจะมาจากประเทศโลกที่3เขาอาจจะมาจากประเทศที่พัฒนาแล้วอ่ะแต่เขารู้สึกว่าการที่เขามีทุนเริ่มต้นในการเล่นเกมอะไรตัวอย่างมากกว่าคนอื่นหรือการที่เขาสามารถ pay to progress ได้อะไรอย่างเงี้ยมันทำให้ความท้าทายของเขาลดลงครับแล้วด้วยความที่ผมว่าคุณค่าของคนมันเท่ากันเนาะแต่เรามองว่าสภาพคล่องทางเศรษฐกิจของเขาดีกว่าแต่เขาอยากจะปรับลงมาดูว่าถ้าเขาแฟร์เพลย์กับคนที่มาจากประเทศที่ระบบเศรษฐกิจแย่กว่าเศรษฐกิจทั่วไปแย่กว่าและเขายังจะชนะได้อยู่ไหมเขายังจะไปได้ไกลกว่าอยู่ไหมเขาเลยผมเลยมองว่าวิธีคิดต่างกันเยอะมากรอบเล่นเกมใช่ครับคือต้องมองว่าค่านิยมทางสังคมมันต่างกันเนาะแล้วผมเห็นวัยรุ่นสมัยประเทศที่ผมไปอยู่มาคือเยอรมันผมเห็นวัยรุ่นเยอรมันมีความคิดอย่างนี้เยอะมากแล้วก็ทำให้เทรนด์ ARPG มันบูมนะครับก็อย่างน้อยก็ในยุโรปนะครับบูมมากๆซึ่งเรื่องที่เกี่ยวข้องกับแบบ pay to win การเติมอะไรแล้วก็ได้ benefit บางอย่างมากกว่าคนอื่นเนี่ยเรียกว่าทางฝั่งนู้นเขาค่อนข้างแบบ anti จัดเลยถูกไหมพี่มีคนที่ชอบแต่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยซื้อสังเกตได้จากเกมแนวเดียวกันเนาะ MMORPG ใช่ไหมครับฝั่งเกาหลีเนี่ยระบบ pay to win มันจะเป็นระบบธรรมดาที่เราชินมากๆเพราะเราเล่นเกม MMO ฝั่งเกาหลีมาเด็กๆแคชช็อปใส่ของแล้วมีของตีบวกอะไรเงี้ยเก่งขึ้นเป็นเรื่องปกติมากๆกับการ MMO ฝั่งตะวันตกถ้ามีเกมไหนเอาระบบแบบนี้เข้าไปเนี่ยยากครับจะโตได้สักเกมหนึ่งนานๆนะส่วนตัวผมว่าค่อนข้างยากเพราะฉะนั้นเราจะเห็นความแตกต่างของเกมแนวเดียวกันที่เป็นคนละเกมแล้วมีระบบเรื่อง Pay to Win หรือว่า Pay to Progress ต่างกันอย่างชัดเจนสุดๆไปเลยใน2 ทวีปโลกของฝั่งที่นะที่มีอยู่ตอนนี้ใช่ค่อนข้างเห็นชัดทีนี้เรากลับมาที่ PoE ทีนี้แน่นอนวันนี้มันมี PoE 2 กันออกมาแล้วถึงแม้มันจะยังไม่เปิดทางการจริงๆมันก็คือเปิดทางการนั่นแหละแต่ว่าเรียกว่าเป็น Early Access แต่คนบางกลุ่มที่อาจจะยังไม่พร้อมจ่ายเงินก็ยังต้องรอกันต่อไปน่าจะอย่างน้อย 5-6 เดือนถูกไหมพี่คิดว่าโครงเนี่ย6 เดือนแต่ว่าพูดกันตามจริงผมคิดว่าอาจจะยาวได้ถึงปีนึงอาจจะได้ถึงปีนึงทีนี้มันก็จะมีบางคนมีเพื่อนๆผมเหมือนกันที่แบบยังมีเกมให้เล่นอยู่เยอะยังไม่ต้องรีบอย่างเงี้ยเขาก็ไปเล่น PoE 1 กันเพื่อแบบขออยู่ในกระแสด้วยเพราะอยากจะรู้ว่าเกมสนุกยังไงทำไมคนชอบวันนี้ถามพี่บอสเลยว่าข้อแตกต่างเอาแบบไม่ต้องละเอียดมากก็ได้เอาพอแบบคนไม่ใช่แฟนฟังแล้วเก็ตว่า PoE 1 กับ 2มันต่างกันยังไงบ้างจุดที่ต่างกันสำคัญที่สุดที่ผมมองนะครับมีสัก 3-4 จุดแต่จุดที่สำคัญที่สุดคือ learning curve ครับคือสิ่งที่เราจะต้องรู้ก่อนที่เราจะเล่นเกมแล้ว enjoy ได้ไม่ต้องแบบเล่นแล้วเก่งหรือว่าเล่นแล้ว
ไปบิวไกด์แนะนำคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ครับ แค่เราจะเอ็นเกมได้เนี่ย learning curve ของภาคหนึ่งเป็นหนึ่งอย่างที่ทำให้ภาคแรกมันไม่เป็นเกมในกระแสมากขนาดนั้น เพราะมันสูงมาก อ๋อ คือหมายความว่าถ้าคุณมีเวลาเล่นเกมแค่วันละสัก2 ชั่วโมงต่อวันนะครับ ก่อนนอน จะเล่น PoE 1ก่อนนอนแบบเลิกงานกลับมาเล่นเกมสักแป๊บหนึ่งก่อนนอน ผมมองว่าการจะเล่น PoE 1เป็นไปได้ยากมาก เพราะว่าข้อมูลที่ต้องหาก่อนจะเล่น มันเยอะนะครับมันไม่ใช่เกมที่เปิดเกมมาบลายเพย์ไม่รู้อะไรเลยวิ่งเล่นไปแล้วคุณจะไปได้ไกลมันไปได้ถึงระยะมันไปได้ถึงจุดหนึ่งนะสกิลเพลย์พาคุณไปได้ถึงจุดหนึ่งแต่เมคานิกของเกมที่มีเยอะมากๆระบบของเกมซึ่งมีให้เรียนรู้เยอะมากๆเพราะว่าPoE มันเปิดมาสัก12 ปีแบบเป็นทางการสัก10 ปีประมาณนี้สิ่งที่มันทำก็คือทุกครั้งที่มันมีการรีเซ็ตไอซอฟต์รีเซ็ตที่ผมพูดถึงอะเนาะมันจะมีคอนเทนต์ใหม่เพิ่มเข้ามาและหลายๆครั้ง PoE ดึงเอาไอ้คอนเทนต์ใหม่เนี่ยเอาเข้าไปอยู่ในเกมหลักเพราะฉะนั้นหมายความว่าซีซั่นต่อมาคุณก็จะมีคอนเทนต์เบสคอนเทนต์ของซีซั่นก่อนแล้วก็มีคอนเทนต์ของซีซั่นนี้ทบกันมาเรื่อยๆมาจนถึงจุดนี้คอนเทนต์มันเยอะมากตอนนี้มัน10 ปีอ่ะใช่ครับมันสแต็กกันมาเยอะมากจนทำให้ผู้เล่นหลายคนเนี่ยแค่เปิดมาเห็นจำนวนคอนเทนต์ที่มีเห็นสกิลทรีเขาก็ไม่อยากจะ invest เวลาแล้วเพราะฉะนั้นอย่างหนึ่งที่ลดลงไปนะครับคือความชันของไอ้ learning curve เนี่ยผมมองว่าตอนนี้เนี่ยผู้เล่นที่ไม่เคยเล่น ARPG เลยหรือผู้เล่นที่เคยเล่น ARPG มาแล้วไม่เคยเล่น PoE เลยเข้าถึงเกมได้ง่ายขึ้นอันนี้เป็นความแตกต่างซึ่งผมมองว่าเป็นข้อดีเนาะมันเข้าถึงเกมภาค2ได้ง่ายขึ้นมากๆอย่างที่2ผมมองว่าเป็นเกมเพลย์นะครับเพสของเกมเนี่ยโดยเฉพาะช่วงเล่นเนื้อเรื่องไปจนถึงเรียกได้ว่าเอ็นเกมที่คนส่วนใหญ่เขานิยามว่ามันเป็นเอ็นเกมนะครับเพสช้าลงมากๆคือตัวเราจะต้องมีการอินเตอร์แอคชั่นกับบอสมากขึ้นนะหลบสกิลบอสนะครับใช้สกิลโจมตีมากกว่า1สกิลคอมมูนิตี้เกมเนี้ยเขาชอบล้อกันเองนะครับว่า PoE 1มันเป็นเกมปุ่มเดียวหมายความว่าคุณมีสกิลโจมตีปุ่มเดียวอะแล้วคุณก็เดินไปเดินมาแล้วคุณก็ยิงเดี๋ยวบอสก็ตายถ้าตัวละครคุณเก่งพอถ้าคุณเก็ตคอนเซปต์นี้แต่ว่าในภาค2เนี่ยไม่ละมันมีปุ่มให้เราใช้ได้และใช้แล้วมีประโยชน์เยอะขึ้นมากๆนะครับซึ่งผมมองว่าเกมมันดูมีเดฟมากขึ้นจากการที่เกมเพลย์มันช้าลงแต่ถามว่าสุดท้ายแล้วที่เอ็นเกมจากที่จะไปสัมผัสมาเพสมันยังเร็วอยู่ไหมเทียบกับเกมอื่นในตลาดผมมองว่ามันก็ยังเร็วกว่ามากๆอยู่ดีนะครับแต่พอเทียบกับภาคหนึ่งแล้วรู้เลยว่าโอเคเกมช้าลงเพื่อให้ผู้เล่นรู้สึกว่าการกระทำของเรามันมีผลมากขึ้นไม่ใช่แค่ว่าบิวดีแล้วก็จบเนาะมันจะต้องแบบมีการรู้เมคานิกบอสรู้คอนเทนต์ว่าเลเยอร์มันเป็นยังไงวิ่งไปทางไหนถึงจะดีอะไรอย่างนี้นะครับพอนึกภาพออกพี่เชิญครับมันจะเหมือนแบบนี้ป่ะมันเหมือนเราดูหนังอะแล้วฉากบู๊แล้วมันยิงกับตุ๊บแล้วเรารู้ว่ามันอะแต่ว่าเราจำไม่ได้มันยิงยังไงมันหันยังไงอะไรอย่างเงี้ยทีร้ายก็ตายหมดแล้วใช่มันอารมณ์นั้นไหมผมว่า PoE 2มันเหมือนจอห์นวิกอะถ้าแอคชั่นมันจะน่าจดจำมีเอาหนังสือฆ่าใช่ไหมครับมีขี่ม้ายิงแล้วคนจะจำได้เพราะว่าเราใช้เวลากับมันนานขึ้นโอเคถ้าผมพอเก็ตอยู่โอเคครับต่อครับพี่จุดต่อไปผมมองว่าเป็นเรื่องโยงมาจากเรื่องหนึ่งแหละครับ learning curve เป็นเรื่อง crafting นะครับซึ่งระบบคราฟของ PoE ในภาค2เนี่ยมันง่ายขึ้นมากๆใช้ความเข้าใจน้อยลงมากๆแต่ก็กำหนดผลได้ยากขึ้นมากๆเป็นการสุ่มซะมากกว่าเราแค่ต้องเข้าใจว่าสมมุติมีไอเทมที่ใช้คราฟได้อยู่5ประเภทซึ่งจริงๆมันมีมากกว่านั้นเราแค่ต้องเข้าใจว่า1 2 3 4 5ทำงานยังไงที่เหลือเป็นเรื่องของดวงสามารถกว่าในภาคหนึ่งมันสามารถระบุผลได้มากกว่านี้ทำให้กรรมวิธีการคราฟมันยากกว่านี้แต่ก็นั่นแหละเพราะว่าตัวเกมเองเนี่ยมันโฟกัสกับความเป็นแอคชั่นมากขึ้นนะครับไอเอลิเมนต์ของการคราฟหรือว่าไซด์เควสหรือว่าส่วนที่มันไม่เกี่ยวกับการต่อสู้เนี่ยผมมองว่าในภาค2ดูมีความสำคัญน้อยลงณจุดนี้นะเราพูดถึงในกรณีที่คอนเทนต์มันมีอยู่ประมาณนี้ตอนนี้ในอนาคตไม่แน่มันอาจจะมีระบบอะไรที่ทำให้ความลึกในการคราฟซึ่งเคยเป็นจุดขายแล้วก็เป็นจุดหนึ่งที่คนทั้งชอบและไม่ชอบของ PoE 1มันกลับมานะมีกลิ่นอายของความเป็นภาค1มากคือในภาค2ผมยังมองว่าระบบคราฟของ PoE
PVE 2เนี่ยมันทำให้มันง่ายขึ้น แต่มีผลน้อยลงที่เราจะเอาไปใช้ได้จริงๆแบบนี้แล้วกันมันก็เชื่อมโยงกับที่พี่บอสให้เหตุผลไว้ตอนแรกว่าเขาเอาจริงมันก็เป็นเรื่องผมว่ามันเป็นเรื่องการตลาดด้วยส่วนหนึ่งเนาะที่เขาก็ใครๆก็ต้องอยากที่จะขยายฐานลูกค้าแล้วสิ่งที่มันเปลี่ยนไปทั้ง3ข้อที่พี่บอสบอกมาเนี่ยมันยังคงถือว่าอยู่ในความเป็น PoE ถูกต้องไหมพี่ไม่ได้หลุดผมเล่นแล้วก็คือรู้เลยว่านี่คือคอนเซปต์เกมเดิมเมคานิกต่างๆบอสอาจจะมีสกิลแปลกใหม่มากขึ้นสกิลตัวเราอาจจะเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนไปแต่ยังได้กลิ่นอายความเป็น PoE อยู่มากๆมากไปกว่านั้นได้กลิ่นอายความเป็น Diablo 2มากกว่าภาคแรกด้วยนะครับคือถ้าจะต้องบอกว่า PoE 2มันเหมือนเกมไหนสักเกมนึงนอกจากเรื่องกราฟิกหรือว่าเอนจินที่เป็นตัวเดียวกันกับที่ทำภาคหนึ่งซึ่งทำให้มันคล้ายภาคหนึ่งอะเนาะผมมองว่ามันคล้าย Diablo 2มากครับโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราจะไปสู่หัวข้อถัดไปซึ่งจริงๆอ่ะอันเนี้ยมันจะเป็นเรียกว่าหัวข้อหลักเลยที่ผมจริงๆผมจะตั้งชื่อพอดแคสต์นี้ว่าตามชื่อหัวข้อนี้เลยด้วยซ้ำนะก็คือหลายๆคนจะเห็นแล้วว่ามันก็มีดราม่าในโลกอินเทอร์เน็ตมีการแซวกันว่า PoE 2เนี่ยจะมาเป็น King of ARPG คนใหม่อันนี้พี่บอสมีความคิดเห็นยังไงครับ ผมมองว่าอีกสักปีนึงอาจจะเป็นไปได้ส่วนตัวนะครับผมสำหรับผมใน King of ARPG ไม่เคยเปลี่ยนมันคือ Diablo 2แล้วไม่เคยเปลี่ยนเลยซึ่งหลายคนอาจจะไปคิดว่าคือ4หรือเปล่าไม่ใช่ไม่คือ2แต่ Diablo 2ไม่ใช่เกม ARPG ที่ดีที่สุดนับของวันนี้นะครับแค่เทียบกับอายุของมันเทียบกับเวลาที่มันออกผมรู้สึกว่ามันทำออกมาได้ดีที่สุดแต่ถ้าต้องเอาแบบพูดตรงๆเลยปกติไม่พูดตรงขนาดนี้นะเพราะว่าผม cover หลายเกมใช่ไหมครับพอพูดบอกเกมนึงว่าอีกเกมนึงดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะนะอาจจะเป็นการทำให้หลายๆคนเสียขวัญกำลังใจไปแต่พูดตรงๆว่าสำหรับผมตอนนี้เนี่ย ARPG ที่โดยค่าเฉลี่ยดีที่สุดสำหรับตัวผมเองนะรสนิยมของแต่ละคนไม่เหมือนกันครับมันยังเป็น Path of Exile 1อยู่ภาค2พูดตามตรงว่ามีหลายจุดที่สนุกกว่า Engine มันใหม่กว่าเนาะเกมเพลย์มันสดใหม่กว่าแอคชั่นมันสนุกกว่าแต่ด้วยความลึกของคอนเทนต์เท่าที่มีด้วยระบบหลายๆอย่างเรื่องบั๊กเรื่องอะไรแล้วก็เราต้องเข้าใจว่าตอนนี้คลาสของ PoE 2เนี่ยยังไม่ครบเนาะตอนนี้เราคลาสรองเรามี12แต่คลาสรองจริงๆจะมี36เพราะฉะนั้นเราเพิ่งมาอยู่แค่ 33% แค่นั้นเองสกิลก็ทำให้มันไม่หลากหลายเท่าผมมองว่าในอีกสักปีนึงอีก2ปีเป็นไปได้ครับที่ ARPG ที่ดีที่สุดเอาอย่างนี้แล้วกันมันจะเป็น PoE 2แต่สำหรับผมตอนนี้ผมคิดว่าถ้าเลือกได้แค่เกมเดียวแล้วผมต้องเล่นเกมนั้นไปตลอดนะครับด้วยความที่ระยะยาวนี่แหละ PoE เสน่ห์ของมันคือมันเล่นได้ยาวกว่า ARPG เกมอื่นผมคิดว่ามันยังเป็น PoE 1อยู่อันนี้ก็คือจริตส่วนตัวแต่คือความว่าที่ผมก็จะเป็นเวลาผมทำคลิปเกี่ยวกับเกมผมจะพูดแบบนี้บ่อยก็คือเราพูดตรงๆอ่ะว่าเราชอบไม่ชอบอันนี้แต่มันไม่ได้แปลว่าอีกอันนึงไม่ดีนะแต่แค่มันจะมีบางจุดที่อาจจะโอเคไม่ตรงกันมันเหมือนเรากินข้าวอ่ะเนาะหลากเพื่อนๆก็สามารถชอบเมนูแตกต่างกันได้อันนี้ก็ไม่ได้ผิดแปลกอะไรแต่ว่าผมเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องยกตัวอย่างเปรียบเทียบเช่นแบบว่าปัจจุบันเนี่ยแน่นอนว่าเอาใหม่สุดคงไม่มีใครไปนั่งเล่น Diablo 2 แน่ๆตอนนี้ถ้าไม่ได้ชอบจริงๆแล้วไปหาเล่นเพราะว่าปัจจุบันเกมมันก็เยอะแล้วก็เอาล่าสุดก็คือ PoE 2สำหรับโอเคคนที่ยอมเสียเงินเอามาลองเล่นย้อนกลับไปมันก็ต้องเป็น Diablo 4แล้วล่าสุดมันให้เล่นฟรีด้วยใช่ครับมันมีโปรโมชั่นด้วยนะครับช่วงปีใหม่โอเคทีนี้ผมก็จำเป็นต้องมาคุยเรื่องนี้ซึ่งอย่างที่บอกเราจะไม่ได้ด้อยค่าเกมใดๆนะเพราะว่าจริงๆอย่าง Diablo 4ผมก็มีเป็นสมาชิกอยู่ในตามกลุ่ม LINE กลุ่ม Facebook อะไรเงี้ยก็มีคนมีความสุขที่ได้เล่นเกมเหล่านี้อยู่นะมันก็ต้องบอกว่ามันมีข้อดีข้อด้อยแตกต่างกันเรียกว่ามันเข้ากับคนหลากหลายสไตล์ดีกว่าทีนี้ก็ถามพี่บอสแบบง่ายๆว่าพี่ว่าจุดดีจุดด้อยเนี่ยของ2เกมนี้ที่มันแบบว่ามาสอดกันแล้วบางคนก็ไปมองว่าอันใหม่อันนี้มันดีกว่าแต่บางคนเขาก็ยังรักอันนี้อยู่ยังเล่นอยู่นะแต่เราไม่ได้มาชั่งน้ำหนักเปรียบเทียบจำนวนผู้เล่นเนาะเรามองในมุมที่แบบบางคนชอบเพราะว่าเอาอย่างผมตรงๆถ้าถามข้อดีของผมที่มีต่อ Diablo 4ผมก็ตอบได้นะผมก็ว่ามันง่ายดีเนี่ยก็คือง่ายๆเลยผมสามารถแบบ
สมมุติว่าผมมีเรื่องธุระต้องคุยกับพี่บอสอย่างเงี้ยผมสามารถครับ โทรคุยแล้วมือหนึ่งผมก็เล่นไปด้วยได้อะแบบผมไม่ต้องคิดได้อะไรอะผมคุยกับอืแฟนก็มได้ผมไม่ต้องวางสายอืมมันใช่ครับทำให้เราใช้ชีวิตง่ายเนี่ยคือข้ออืมผมว่าข้อดีนะแต่บางคนก็จะมองครับข้อดีเป็นข้อเสียมันเหรียญมันมีสองใช่ด้านน่ะอ่ะอืมเชิญพี่บอสครับอย่างแรกนะครับ Diablo 4เนี่ยเป้าหมายการทำเกมออกมาผมมองว่านะครับตัว developer เองเขาก็พูดเขาทำมาให้ผู้เล่น casual enjoy ได้อืมอย่างที่บอกเมื่อกี้เราย้อนไปคุยกันว่าถ้าผมมีเวลาเลิกงานมาผมมีเวลา2ชั่วโมงผมอยากเล่นเกมหนึ่งสนุกจบ2ชั่วโมงวันต่อไปไม่ต้องคิดอะไรมากกลับมา enjoy 2ชั่วโมงต่อไปของวันต่อๆไปได้อืมถ้าเปลี่ยนคำถามเป็นคำถามนั้นเนาะไม่ใช่คำถามว่าผมเลือกเล่นเกมได้เกมเดียวผมจะเล่นเกมอะไรอ่าถ้าเปลี่ยนเป็นว่าผมมีเวลาเล่นเกมวันละ2ชั่วโมงเนี่ยครับเกมที่น่าจะ enjoy ได้มากที่สุดตอนนี้คือ Diablo 4ครับ อืม Learning curve ไม่สูงผู้เล่นใหม่เข้าใจได้ระบบในเกมมีไม่เยอะแล้วก็เอ่อมีตัวจุดหลายๆอย่างในเมคานิกที่ทำให้เล่นไปถึงจุดหนึ่งแล้วผู้เล่นใหม่ผู้เล่นเก่าผู้เล่นมีเวลามากมีเวลาน้อยไปถึงจุดที่เรียกว่ามันจบได้ครับเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับนั่นคือข้อดีที่ Diablo 4เขาตั้งใจทำซึ่งมันก็เลยเป็นจุดย้อนกลับว่ามันอาจจะไม่เหมาะกับผมเท่าไหร่เพราะว่าผมเนี่ยไม่นับว่าตัวเองเป็นผู้เล่นแคชชวลเพราะว่าเวลาวันหนึ่งผมเล่นเกมเยอะมากแล้วพอมันเกิน2ชั่วโมง3ชั่วโมงต่อวันไปต่อเนื่องกันเดือน2เดือน3เดือนอะไรอย่างเงี้ยครับต้องพูดตรงๆว่าคอนเทนต์ใน Diablo 4ไม่พอครับไม่พอสำหรับผมนะครับซึ่งมันเป็นทั้งข้อดีและข้อเสียเนาะสำหรับบางคนที่เขาไม่ได้มีเวลาเยอะนะครับไม่ได้มีเวลาจะต้องมาเล่นเกมแล้วหาข้อมูลใน YouTube ไปด้วยดูสตรีม Twitch ไปด้วยซึ่งจะบอกเลยว่าผู้เล่นส่วนมากของ Diablo 4จากยอดขายของเขานะครับไม่ใช่คนที่ใช้เวลาในโซเชียลเน็ตเวิร์กเพื่อหาข้อมูลเกมแล้วเล่นเกมเขาเล่นเลยมาถึงเขาเล่นเลยครับเขาสามารถไปต่อของเขาเองได้โอเคมีบอสตัวนี้เขายังสู้ไม่ได้นะไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเปลี่ยนของไปหาอะไรมาแล้วเดี๋ยวเขาจะเก่งขึ้นเขาไม่ได้เป็นคนที่เสพสื่อในโซเชียลมีเดียด้วยซ้ำซึ่งจุดขายของ Diablo 4มันอยู่ตรงนี้เนาะผมมองว่าคนที่มีเวลาน้อยอยาก enjoy เกมให้สนุกสักเกมหนึ่ง Action RPG นั้นผมว่าคงต้องเป็น Diablo 4อีกอย่างหนึ่งจุดขายของ Diablo 4เลยคือเรื่อง controller ครับส่วนตัวผมเองเนี่ยปกติเป็นmouse keyboard enjoyer ชอบเล่นเกมกับ mouse keyboard แต่ว่าความรู้สึกตอนเล่นARPG สมัยใหม่ตอนนี้นะครับแทบทุกเกมเลยเกมที่ยังทำ controller support ออกมาได้ดีที่สุดผมมองว่ายังเป็น Diablo 4แล้วก็ learning curve ที่เป็นจุดนะชี้วัดของ Path of Exile ทั้งภาค1ทั้งภาค2ที่มันสูงเนี่ยของ Diablo เนี่ยต่ำเพราะงั้นความรู้สึกหนึ่งที่ผู้เล่นที่ enjoy Diablo 4น่าจะชอบมากๆก็คือเขารู้ว่าตัวเองทำอะไรอยู่เขารู้ว่าระบบคราฟมันไม่ลึกมันมีแค่นี้เขาหวังผลอะไรได้เขาทำอะไรได้เขาทำอะไรกับตัวละครตัวเองทำไมเขาถึงเก่งขึ้นระบบคำนวณดาเมจมันเห็นภาพมันเข้าใจง่ายเพราะฉะนั้นมันจะได้อารมณ์ที่ว่าเราไม่ได้เล่นเกมตามใครหรือเราไม่ได้แบบเก่งเพราะเราไม่รู้ว่าอะไรเพราะเราทำตามคนนี้เราก็เลยเก่งเขาเข้าใจได้ว่าอ๋อเนี่ยเขาทำอย่างเงี้ยเขาเลยเก่งขึ้นนะครับผมว่านี่คือจุดขายของ Diablo 4ส่วนจุดขายของ Path of Exile ก็คือทางเลือกที่เปิดให้คุณซึ่งจริงๆผมมองว่ามันเป็นทางเลือกหลอกแต่เดี๋ยวเราค่อยพูดกันตอนพูดเรื่องสกิลทีหรืออะไรวันนี้ทางเลือกที่เปิดให้กับคุณจะเลือกได้นะครับคลาสสกิลในทางทฤษฎีไม่มีอะไรล็อกสักอย่างเลยนะครับเพราะฉะนั้นมันเปิดจินตนาการสุดๆใช่ไหมผมอยากจะเล่นคลาสที่ฟังดูก็น่าจะเป็นอาวุธตีใกล้เล่นวอลเลอร์อะไรเงี้ยแต่ผมจะไปใช้เวทมนต์ผมจะไปใช้สเปลก็ไม่มีใครห้ามผมสกิลทีก็อัพไปถึงกันได้หมดนะครับเพราะฉะนั้นมันเหมือนมีทางเลือกมันไม่เหมือนมันมีทางเลือกให้เราเลือกได้เยอะกว่าผมมองว่ามันเหมือนกับคนที่ชอบอาหารอร่อยครับแต่คนหนึ่งชอบซื้ออาหารอร่อยมากินเลยอีกคนหนึ่งชอบทำเองเพราะฉะนั้นถ้าคนที่ชอบซื้ออาหารอร่อยมาทำเลยเนี่ยเขาไม่ได้แคร์ว่าสูตรในการทำมันจะยากมากขนาดไหนจะต้องเดินวนซ้ายวนขวาก่อนต้มน้ำเขาแค่ว่าอาหารมันอร่อยไหมผมว่าคนพวกนี้ enjoy Diablo 4ได้สบายโอเคแต่คนบางคนเนี่ยอาหารอร่อยมันไม่พอเขาต้องรู้ด้วยว่ามันใส่อะไรทำไมมันถึงอร่อยคนพวกนี้เนี่ยก็จะชอบ Path of Exile มากกว่าเพราะมันมีทางเลือกให้เราเยอะกว่ามันเป็นเกมที่มันไม่จำกัดทางเลือกซึ่งต้องบอกว่า
ไม่เคยเห็นเลย Diablo 2เองก็ยังจำกัดทางเลือกมากกว่านี้ ครับ PoE เป็นเกมแรกที่ผมเคยเล่นแล้ว เปิดกว้างขนาดที่ว่าคุณจะเอาอะไรไปทำอะไรก็ได้เวิร์กไหมไม่รู้หรอกแต่คุณทำได้คุณลองได้ ครับ นะครับผมว่านั่นคือจุดดีข้อดีอย่างหนึ่งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจุดขายของเขาอะนะครับที่ทำให้ผมคิดว่า PoE บูมในไทยมากกว่าเกมอื่นๆเทียบกันนะกับ Diablo 4ก็ไม่บูมในไทยมากขนาดนั้น ครับ คือราคาปก อืม PoE เขาโฆษณาตัวเองตั้งแต่ภาคหนึ่งแล้วว่าเขาเป็นเกม free to play ใช่ใช่ใช่ ใช่ไหมครับซึ่งในทางปฏิบัติมันไม่ free to play หรอกเพราะว่าพอคุณจะเล่นจริงๆเนี่ยมันจะต้องเพราะถ้ามันฟรีหมดเขาก็ไม่มีเงินไปจ้างพนักงานไม่มีเงินมาพัฒนาคอนเทนต์มันก็เจ๊งใช่ไหมครับ ครับ เพราะฉะนั้น level entry เนี่ยตอนที่เราจะเข้าไปลองเล่นเกมมันฟรีเพราะฉะนั้นคนเปิดใจลองเล่นเยอะกว่า ซึ่งมันเป็นปัญหาสำคัญของเกมแนว ARPG มากๆตั้งแต่ผมนั่งเล่นมากี่ปีหรือว่าเริ่มทำคอนเทนต์ใน YouTube อะไรมาก็ตามปัญหาของ ARPG อย่างหนึ่งก็คือทำให้คนเปิดใจเล่นไม่ได้ทีนี้พอ Diablo มีราคาปก โหดมากหลายพันบาทใช่ต่อวันแรกอ่ะมันราคาสูงมากเนาะพอเราไม่พูดถึงตอนนี้ที่มันฟรีนะครับมันทำให้คนหลายๆคนที่เคยเล่นภาค2เด็กๆเคยไปร้านเกมไปเปิด Diablo 2ในร้านเกมจำได้เคยเล่นเกมชื่อนี้อยากมาลองเล่นภาค4เห็นราคาปกแล้วก็แบบไม่เนาะยังดีกว่ารอมันลดดีกว่ารอมันฟรีดีกว่าแล้วพอรอมันลดรอมันฟรีมันก็ไปพร้อมกับกระแสคนส่วนหนึ่งที่เขาไปเล่นกันช่วงแรกเยอะๆเขาก็ไม่เล่นแล้วมันก็จะทำให้เกมแนวเนี้ยหรือจริงๆเกมทุกแนวแหละคนเล่นน้อยมันก็ดูสนุกน้อยลงนะเพราะฉะนั้นจุดขายหลักของ PoE นะครับซึ่งเดี๋ยวอาจจะมีคนบอกว่าภาค2ไม่เห็นฟรีเลยแต่นั่นแหละจุดขายของ PoE ก็คืออีกจุดหนึ่งก็คือเขาเป็นเกมในคอนเซปต์แล้วเขาฟรีทูเพลย์เนาะเพราะฉะนั้นมันเปิดให้คนเข้ามาเล่นได้มากกว่าผมว่าความแตกต่างหลักๆมีประมาณนี้เองนะครับสำหรับ2เกมใช่ซึ่งความแตกต่างที่พี่บอสกล่าวมาทั้งหมดอะถ้าจะพูดให้แบบโจ๊กหน่อยก็คือจริงๆในจุดเด่นจุดด้อยบางทีในบางมุมมองบางคนแม่งดันสลับกันด้วยนะใช่ไหมมันกลับกันมันขึ้นอยู่กับใครมองใช่ผมเคยเห็นในกลุ่มอะมีคนเลิกเล่น PoE 2เนี่ยแม้จะเสียเงินไปแล้วเนี่ย700กว่าบาทเนี่ยก็คือเพราะว่ามันอิสระเกินใช่ครับไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไรไม่มีใครมาไกด์นำทางเราให้มาบอกเล่นไปเรื่อยอะไรแบบนี้เข้าใจมันดูเคว้งคว้างกดสกิลทีโป้งขึ้นมานึกว่าอยู่ท้องฟ้าจำลอง นึกว่าเรียนดาราศาสตร์ทำอะไรไม่ถูกเลยบางคนแบบมึนเลยแล้วแบบบางคนอย่างที่พี่บอสบอกจริงเขาไม่ยอมเขาไม่ชอบการที่ต้องไปเรียนรู้ตามแบบตาม YouTube ตามอะไรเลยคือโอ้โหกูมานั่งเล่นเกมแล้วกูต้องไปศึกษาอีกเหรอวะอะไรเงี้ยบางคนเป็นใช่ไหมใช่เพราะเหมือนเอาจริงๆอ่ะตอนผมคบกับแฟนใหม่ๆตอนยังไม่มีลูกเนี่ยเล่นโมบ้ากันผมก็จะเป็นสายผู้ชายเด็กๆผู้ชายทุกคนที่เล่นโมบ้าจะต้องศึกษาอยู่แล้วเพราะเราอยากเก่งเราดูโหเราจะมีไอดอลเป็นเดนดี้บ้างเป็นอะไรก็ว่าไปแต่แฟนผมอ่ะเขาไม่ดูอยู่แล้วนั่นแล้วก็สิ่งปัญหาคือมันก็จะไปเกิดในเกมจะเป็นอย่างนั้นเลยผมก็เลยเข้าใจเริ่มเรียนรู้ตอนนั้นวัยรุ่นแต่พอเริ่มโตมาเข้าใจแล้วว่าบางคนเขาไม่ได้เขาอยากเล่นเกมแค่พักผ่อนอ่ะใช่ครับเขาไม่ได้แบบทำไมกูต้องไปศึกษาอะไรอีกว่ากูทำงานก็เหนื่อยแล้วนะอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าอย่างเราเล่นกันอ่ะการที่เราไปศึกษาแล้วตัวเราเก่งขึ้นไว้มันเป็นความสนุกของเราไงนี่ก็จะเป็นแบบคนละมุมมองซึ่งก็จริงๆเพื่อนๆดูแล้วก็อาจจะคิดเห็นต่างกันก็ได้คุณก็จะได้เป็นแนวทางในการรู้ว่าสมมุติใครยังไม่ได้ซื้อก็จะได้โอเครู้ว่าจริงๆแล้วผมมารณรงค์ในช่องบ่อยมากที่ว่าอยากจะให้ทุกๆคนเนี่ยเลือกเกมที่เหมาะกับตัวเองจริงเพราะว่ามันจะได้แบบทำให้เรามีความสุขมันไม่ใช่แค่กระแสอย่างเดียวบางทีหลายๆคนไปเล่นเกมตามกระแสหรือแม้แต่บางเกมที่ได้แบบรางวัลเราไปเล่นกันบางคนไม่ชอบเยอะแยะมากมายเสียเงินอะไรเงี้ยก็อยากจะให้ศึกษามันเยอะๆก่อนนะครับทีนี้เราก็จะไล่ไปเรื่อยๆถึงเรื่องที่เราพูดกันล่าสุดก็คือข้อดีข้อเสียต่างเนี่ยเริ่มน่าจะครบถ้วนพอสมควรทีนี้เราเข้ามาสู่หัวใจของ Path of Exile เลยเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องพูดแม้แต่อีลอนมัสก์ยังบอกเลยว่ามันคือ Elden Ring ผสมกับอะไรนะพี่ผสมกับเดี๋ยวก่อนนะวันนี้ผมเพิ่งอ่านข่าวอยู่เขาบอกว่ามันคือ Elden Ring ผสมกับ Diablo โอเคแล้วก็คำถามง่ายๆเลยพี่บอสเกมมันยากจริงไหมวะหรือว่าจริงๆแล้วที่เราคิดว่าหรือผู้เล่นเนี่ยคิดว่ามันยากเนี่ยเพราะว่าเราแค่ขาดองค์ความรู้บางอย่างน่าจะมีคนไม่ชอบคำตอบผมเยอะนะครับแต่ว่าผมว่า
PoE 2ไม่ใช่เกมที่ยากในแง่เกมเพลย์นะครับในแง่เกมเพลย์คือผมไม่ใช่คนที่มีโอกาสได้เล่นเกมตระกูลโซเยอะมากขนาดนั้น แต่เท่าที่มีเวลาได้ลองเล่นครับมันไม่ได้ยากขนาดนั้นส่วนตัวผมไม่คิดว่ามันยากขนาดนั้นผมคิดว่าที่หลายๆคนเจอปัญหาเป็นเพราะว่าข้อมูลที่เรามีน้อยไปไม่ว่าจะเป็นเพราะว่าข้อมูลมันหายากไปหรือเราหามาน้อยไปซึ่งเจอกับตัวเลยเพราะว่าผมมีโอกาสได้เนาะเวลาสตรีมอย่างเงี้ยไกด์ผู้เล่นใหม่ที่เขาประสบปัญหาตั้งแต่เล่นเนื้อเรื่องอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นคลาสอะไรก็ช่างต้องบอกก่อนว่าผมเลือกเล่นคลาสที่คนส่วนใหญ่มองว่ามันเล่นง่ายครับแต่ว่าเหตุผลที่ผมเลือกคลาสนี้ก็เพราะผมรู้อยู่แล้วว่ามันจะเล่นง่ายก็เพราะว่าผมมีข้อมูลตรงนี้ว่าโอเคอ่านแล้วนะสกิลมันเป็นแบบนี้นะพาสซีฟมันเป็นแบบนี้ผมว่ามันต้องเล่นง่ายเพราะฉะนั้นนี่คืออย่างหนึ่งที่ทำให้เกมยากสำหรับบางคนหรือง่ายสำหรับบางคนก็คือข้อมูลที่มีไม่เท่ากันนะครับ PoE มันเป็นเกมที่หลายๆอย่างของตัวละครความเก่งของตัวละครเนี่ยมันมีการพัฒนาหลายด้านแล้วบางครั้งผู้เล่นที่ประสบปัญหาส่วนใหญ่ที่ผมเจอคือพัฒนาอยู่แค่2ด้านคือเลเวลตัวละครที่มันเพิ่มขึ้นอัตโนมัติเวลาฆ่ามอนสเตอร์กับสกิลเพลย์ของตัวคุณเองที่คุณรู้สึกว่าคุณชินกับเมคานิกมอนสเตอร์มากขึ้นคุณหลบสกิลบอสได้ดีขึ้นแต่ในแง่ของสกิลทรีไม่มีประสิทธิภาพพอหรืออาจจะมองว่ามีประสิทธิภาพแล้วแต่ว่าด้วยความที่เมคานิกมันลึกบางอย่างทำแล้วมันไม่ได้มีประโยชน์เหมือนที่เราคิดว่ามันจะมีไม่มีการอัปเกรดอัปเดตตัวละครอยู่อย่างสม่ำเสมอหลายๆเกมเนี่ยนะครับที่มันยากเนี่ยผมรู้สึกว่าพอเราเริ่มจับทางได้ถ้าไม่ใช่ ARPG เนาะพอเราเริ่มจับทาง play style ของมันได้เพสของเกมได้ความเร็วความช้าของเกมได้เราจะรู้สึกว่าตัวเราเก่งขึ้นและเล่นเกมได้ง่ายขึ้นแต่กับ PoE เนี่ยด้วยความที่ความยากของมันผมมองว่ามันไม่ได้อยู่ที่เมคานิกมันเลยทำให้ต่อให้คุณเล่นเก่งมากขึ้นแค่ไหนถ้าคุณไม่ไปอัปเกรดตัวละครไม่ไปหาความรู้เพิ่มเติมว่าที่มาของความแรงของสกิลคุณมันคืออะไรทำยังไงให้เพิ่มได้เยอะที่สุดด้วยทรัพยากรที่เรามีอยู่ไม่เยอะเนี่ยนะครับมันจะทำให้คุณเก่งขึ้นในแง่ของผู้เล่นแต่ความรู้ของข้อมูลที่คุณมีกับบิลที่คุณกำลังเล่นอยู่มันไม่พัฒนาไปผมก็เลยมองว่ามันยากสำหรับผู้เล่นหลายๆคนโดยเฉพาะผู้เล่นที่เข้ามาใหม่นะครับที่ไม่เคยอย่าว่าแต่ PoE 1เลยไม่เคยเล่น ARPG มาก่อนนะครับการอัปเกรดตัวละครในแต่ละครั้งมันมีนัยสำคัญมากๆว่าตัวละครคุณจะเล่นง่ายเล่นยากขึ้นอะไรประมาณไหนครับผมซึ่งส่วนตัวคิดว่า PoE 2ไม่ใช่เกมที่ยากคือผมก็มีความคิดเห็นแบบนั้นซึ่งก็ส่วนมากเนี่ยด้วยอันนี้มันต้องแยกนิดนึงบางเกมมันจะแบบภาพรวมเกมมันยากหรือบทลงโทษมันรุนแรงหรือมันบังคับยากอะไรเงี้ยมันหลายอย่างแต่อันเนี้ยที่ผมเรียกว่าซาวเสียงมาไปเช็คมาอย่างแรกเลยจริงๆมันมีประมาณ2ประเด็นพี่บอสที่คนบอกว่าหูแม่งโคตรยากถึงขั้นว่าถ้าใครเล่นอยู่ปัจจุบันนะแล้วคุณดูในแชทโลกอ่ะจะมีการพิมพ์ขอให้ไปช่วยกันบ่อยมากคือบอสใช่ครับใช่บอสมันยากขนาดนั้นเลยไหมพี่อันเนี้ยถ้าพูดถึงแบบเราพูดว่าในความคิดเห็นพี่ส่วนหนึ่ง 50% อีก 50% ขอสมมุติมีน้องคนนึงมาถามพี่บอสในเกมนี่แม่งมันยากขนาดแบบชนะเองไม่ได้เลยเหรอวะพี่เขาพูดกันคือเกมนี้มันแปลกกว่าเกมอื่นอยู่ตรงที่ตัวละครตัวหนึ่งอะครับมันไม่ควรจะทำได้ทุกอย่างตัวละครบางตัวมันอาจจะฆ่ามอนสเตอร์100ตัวได้เร็วมากแต่สู้บอสไม่ได้สู้บอสไม่ดีปัญหาที่ผู้เล่นเจอโดยเฉพาะกับบอสก็คือเขาอาจจะเล่นบิลที่มัน all rounder มากๆมันทำได้หลายอย่างแต่มันไม่มีความสามารถในการที่จะฆ่าบอสได้เร็วพอคุณฆ่าบอสได้ไม่เร็วพอสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคุณต้องเล่นเมคานิกบอสแล้วมันก็จะกลายเป็นว่าคุณพลาดเมื่อไหร่คุณก็จบต้องบอกว่าภาคนี้เนี่ยมัน punishing มันลงโทษรุนแรงโดยเฉพาะในช่วง end game นะครับถ้าใครเล่นเรื่องจบแล้วไปถึงช่วง end game เนี่ยคือถ้าคุณ fail หรือตายครั้งเดียวในแมปเนี่ยแมปนั้นจะ fail ไปเลยหรือถ้าเป็นบอสคุณก็จะ fail ไปเลยทีนี้มันก็จะทำให้ผู้เล่นใหม่นะครับที่ยังหาทรัพยากรในเกมได้ช้ายังไม่เยอะปัญหาก็คือเราเจอบอสตัวเนี้ยเรารู้สึกว่าเราเกือบสู้ได้แล้วครับปัญหาคือไอ้กุญแจที่ใช้เอามาเปิดสู้บอสตัวเนี้ยใช้เวลาฟาร์มหามา3ชั่วโมงครับแต่คุณตายครั้งเดียว3ชั่วโมงคุณเวสไปเลยเสียไปเลยแล้วคุณต้องฟาร์มอีก3ชั่วโมงเพื่อกลับมาสู้มันใหม่ไอ้อารมณ์ที่แบบเกือบจะชนะแล้วในรอบแรกก็มาเริ่มใหม่ครับเพ
ราะฉะนั้นมันก็เลยดูยากมากๆเพราะว่าเราเล่นเหมือนกับเกมแนวอื่นที่เราตายหน้าบอสเราก็เกิดหน้าบอสแล้วเราก็วนสู้อย่างเงี้ยไม่ได้อย่างที่สองวนกลับมาไอ้เรื่องที่ว่าตัวละครหนึ่งมันทำไม่ได้ทุกอย่างด้วยความที่ผู้เล่นหลายๆคนนะครับไม่ได้เล่นภาคหนึ่งมาไม่ได้เอาเวลาว่างใช่ไหมครับมาต้องมานั่งดูนู่นดูนี่เหมือนกับที่คนที่แบบเล่นเกมจริงจังแบบผมทำแล้วกันเขาก็จะไม่รู้ว่าไอ้บิลที่เขาเล่นเนี่ยเวิร์กหรือไม่เวิร์กก็ตามมันเหมาะกับคอนเทนต์อะไรซึ่งบิลเขาอาจจะเป็นบิลที่ดีมากๆในการฟาร์มคอนเทนต์ที่เปิดกว้างฆ่ามอนจำนวนเยอะๆแต่มันไม่ใช่บิลที่เขาเอาไว้สู้กับบอสกันเพราะฉะนั้นผู้เล่นก็จะคิดว่าเฮ้ยคนอื่นสู้ได้เราก็ต้องสู้ได้สิเพราะว่ามันเป็นเกมเดียวกันเราก็ไม่ได้เล่นอ่อนกว่าเขาเราก็ต้องสู้ได้อาชีพเดียวกันด้วยบางทีทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยสกิลก็บางสกิลก็คือใช้สกิลเดียวกันแต่ว่าซัพพอร์ตคนละอย่างกันบิลของในทรีมาคนละอย่างกันเขาคิดว่าเฮ้ยปัญหามันไม่ต้องไม่อยู่ที่เราสิใช่ไหมเราต้องฆ่าบอสได้มันก็เลยเกิดความคาดหวังขึ้นมาว่าผมฆ่าบอสไม่ได้ผมไม่ได้อ่อนบิลผมไม่ได้มีปัญหาแปลว่าเกมมันยากจริงๆแล้วก็คือนั่นแหละครับก็คือ เกมเนี้ยตัวละครตัวหนึ่งมันไม่ควรทำได้ทุกอย่างถ้ามีตัวละครที่ทำได้ทุกอย่างมันควรจะต้องไปถึงจุดนั้นได้ยากมากๆแล้วพอเราไม่รู้ว่าเราควรจะไปชี้วัดกับอะไรเพราะว่าเราไม่ได้เล่นเกมนี้มานานใช่ไหมครับเราจะได้ความเข้าใจว่าโอ้บอสเกมนี้มันยากแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าคุณถ้าคุณตองมีเวลาผมอยากแชร์สกรีนให้ดูนิดนึงผมจะให้ดูแป๊บเดียวนะครับจะตัดเดี๋ยวคุณตองจะตัดออกก็ได้ได้ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมแชร์ให้ดูอะไรแป๊บนึงนี่คือบอสของ PoE 2ตัวที่ยากที่สุดในเกมระดับสูงที่สุดในเกมถ้าคนที่เขาเล่นไปถึงเอ็นเกมแล้วเขาจะรู้ว่าเนี่ยถ้าอัพทีมาเต็ม8แบบนี้ละบอสมันคือเวอร์ชันที่ยากที่สุดละครับ Atlas ใช่มันคือตัวนี้มันชื่อ Arbiter of Ash มันจะเป็นบอส Pinnacle ที่เขาโฆษณาว่าเป็นบอสใหม่ที่ไม่เคยมีในภาคเก่ามาก่อนเป็นบอสเอ็นเกมที่ยากมากๆคือถ้าเปรียบเทียบกับ D4 ก็คือ Lilith นี่คือUber Lilith นี่คือ Uber Lilith ใช่ครับใช่ผมจะให้ดูว่าพอเราถึงจุดหนึ่งบิลที่มันเหมาะกับการสู้บอสจริงๆมันยากหรือง่ายเดี๋ยวนั่นแหละนะครับเดี๋ยวคุณตองกับนะคนดูใน channel ก็ตอบผมแล้วกันว่านี่คือคอนเทนต์ที่ยากหรือเปล่าพูดเฉยๆเดี๋ยวไม่เห็นภาพใช่คือผมบอกเลยว่าผมไม่ใช่คนที่เล่นเกมเก่งเพราะฉะนั้นอย่างหนึ่งที่ไม่มาเกี่ยวข้องกับจุดนี้แน่ๆก็คือสกิลเพลย์นะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเมคานิกล้วนๆแล้วก็เป็นองค์ความรู้ที่สะสมล้วนๆครับเนาะเพราะฉะนั้นทุกคนก็ทำได้ผมทำได้ทุกคนก็ทำแบบนี้ได้อาจจะเป็นการสปอยบางคนนะครับต้องขออภัยด้วยนะอาจจะต้องเตือนไว้ในวิดีโอก่อนสำหรับใครที่อยากเล่นมาถึงตรงนี้เองอย่าเรียนรู้ความเจ็บปวดด้วยตัวเองก็ต้องกดข้ามไปก่อนโอ้โหไหลเป็นน้ำพี่บอสเข้าเฟส 2ละอย่างแรกคือคุณตองไม่เห็นผมหลบสกิลบอสเลยใช่เพราะบอสแทบจะไม่ได้ใช้สกิลอะไรเลยครับและอย่างที่2ไม่มีการเล่นเมคานิกอะไรใดๆทั้งสิ้นนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับ PoE ในช่วงเอ็นเกมถ้าบิลของคุณเป็นบิลที่สู้บอสได้และผมคิดว่านั่นคือปัญหาของผู้เล่นที่เจอก็คือเราเสพสื่อพวกนี้โดยที่เราไม่มีคำเตือนข้างล่างว่าบิลคุณทำแบบนี้ได้มันต้องเป็นบิลที่ OP นะพูดตรงๆของคุณต้องสูงมากๆนะแล้วพอถึงจุดหนึ่งสกิลเพลย์จะไม่ใช่จุดชี้วัดละไอ้ความยากของการทำแบบนี้ไม่ใช่ว่าคุณเล่นเก่งหรือไม่เก่งมันคือข้อมูลกับความสามารถในการฟาร์มก็คือเวลาว่าเรามีเยอะพอไหมนะครับเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วไอ้จุดเมื่อกี้ทุกคนทำได้หมดเร็วช้าต่างกันแต่ทุกคนทำได้หมดครับถ้าบิลมันเป็นบิลที่ถูกต้องต่อให้ลงทรัพยากรในเกมไปเท่ากันถ้าลงไปกับบิลที่ไม่ได้เอามาสำหรับสู้บอสก็ทำแบบนั้นไม่ได้ผมว่าผมพอเข้าใจว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมว่าเราจะต้องตั้งคำถามใหม่เว้ยหลายคนชอบถามว่ามันยากไหมบอสยากไหมมอนตามด่านยากไหมผมว่าเราต้องเปลี่ยนเป็นว่าเราเล่นเกมนี้เป็นหรือยังมากกว่าใช่จริงๆผมว่าผมพอเก็ตเพราะว่าอย่างผมอะ
ต้องไล่ฟังเลยเมื่อกี้พอพี่บอสเปิดไปแล้วทุกคนก็อาจจะมองได้ว่าเฮ้ยพี่เขาเป็นสตรีมเมอร์ด้วยคุกคีกับเกมแนวนี้เขาอาจจะแบบเข้าเส้นไงเห็นบิลอะไรเขาสามารถเก็ตได้เองแต่เราอะอย่างเช่นที่พี่บอสยกตัวอย่างตอนแรกว่าคนที่ทำงานเสร็จ 2-3 ชั่วโมงเล่นเกมอะผมเป็นคนไทป์นั้นเลยเว้ยผมจะมีเวลาเล่นเกมเพราะว่าจริงๆเวลาว่างส่วนมากผมจะมาทำช่องแล้วผมมีงานหลักด้วยผมจะมีเวลาแค่นั้นแหละแบบ3 ทุ่มถึงเที่ยงคืนนอนดึกไม่ได้เพราะเช้าต้องไปส่งลูกไปโรงเรียนผมก็จะเล่นแต่ผมก็ยังคงเลือกเล่นเกมแบบนี้เพราะว่าเราก็ยังอยู่ในเลนจ์อายุที่แบบเล่นเกมที่ต้องศึกษาหน่อยได้ยังไม่ได้อยากเล่นง่ายมากแล้วก็อย่าง D4 ผมเล่นพุนแล้วอ่ะผมก็เลยอยากลองดูบ้างอะไรเงี้ยเห็นเขาว่าดีทีนี้ผมแชร์ให้เพื่อนๆฟังให้พี่บอสฟังด้วยว่าผมเป็นคนเล่นเรียกว่าผมถือว่าแคชชัวร์ก็ได้ผมไม่ได้ต้องการเล่นเกมยากอะไรมากผมเล่นพระซึ่งผมไม่รู้ว่ามันคือคลาสที่ทุกคนบอกว่าแม่งยากแต่ผมเล่นพระเพราะว่า ผมชอบมันเท่มันมีกระบองแบบซุนหงอคงอะไรเงี้ยแล้วก็เบียวไม่ได้คิดอะไรเข้าเกมมากูกดเลยไม่เคยศึกษาผมเพราะกูจ่ายตังค์แล้วไม่กูต้องไปศึกษาอีกเข้าไปเลยเสร็จแรกๆก็ไม่ได้ยากมากแต่ข้อดีที่ผมอยากจะบอกเพื่อนๆเลยคือเอาตรงนะพี่เด็กไทยอาจจะไม่ทุกคนอ่านน้อยมากแต่ผมอ่านผมก็เป็นใช่แต่มันเป็นภาษาไทยผมก็อ่านละเอียดเลยโอเคสกิลนี้ทำอะไรได้แล้วอาจจะบวกกับโชคด้วยก็คือตอนเริ่มผมดันอัพสกิลถูกอย่างพี่บอสน่าจะพอรู้สกิลมองอยู่แล้วเนาะก็คือผมว่าจะดันไปอัพถูกก็คือมันจะมีท่าฟาดอันนึงเนาะแล้วผมว่าพอเวลอัพคนจะไปอัพน้ำแข็งส่วนมากแต่ผมดันไปอัพที่มันเป็นฝ่ามือดูดชาร์จจุ่มเหตุผลเพราะแม่งเท่แค่นั้นเลยมันเป็นแบบเหมือนฝ่ามือแบบหนังจีนนิดนึงไม่ได้คิดอะไรแต่แบบศาสตร์น้ำแข็งดูแบบธรรมดามันดูเป็นนักเวทไม่ชอบไงปรากฏมันเสือกคอมโบกันโดยไม่รู้ตัวว่ามันเอาชาร์จมาแล้วทุบมันก็เลยทำให้ผมเล่นสบายตอนประมาณแอค1แอค2ปัญหาตามที่ย้อนกลับไปที่ถามพี่บอสเมื่อกี้ถึงบอสแรกๆก็เจอบอสก็ยากนิดนึงเพราะว่าเราไม่รู้บิลเราไม่รู้ว่าเฮ้ยทำไมตอนผมเจอมอนผมเก็บชาร์จใช่ปะผมทุบเปี้ยงเดียวแม่งหายทั้งฉากเลยนะแต่พอเจอบอสชิปหายแล้วมันเก็บชาร์จไม่ได้เพราะมันไม่มีลูกน้องบางตัวไม่เป็นไรเราก็ทุบวนไปเลยโอ้โหทุบจนเมื่อยมือเลยแต่โอเคพอหลบได้แรกๆผ่านไปได้ตายบ้างไม่ตายบ้างยากหน่อยช้าหน่อยไม่เป็นไรผ่านไปปัญหามันอยู่ที่บอสของแอค2ไอตัวที่มันมีดาบแล้วแม่งเป็นสายฟ้าที่อยู่บนคาราวานสู้ไม่ได้ทุบยังไงก็ไม่ตายทั้งที่ตลอดทางผ่านมาเนี่ยผมทุบทีเดียวแม่งหายหมดแล้วก็กูทำยังไงกับชีวิตดีว่าแล้วก็เลยแบบเริ่มไปศึกษาไปอ่านไปนู่นต้องบอกว่าผมแม่งเป็นแฟนเกมโปเกมอนมาตั้งแต่เด็กเราก็จะอินเรื่องธาตุใช่ผมก็เลยมันต้องมีวิธีชนะดิวะผมจะเป็นคนนิสัยแบบผมไม่เชื่อว่าถ้าคนนึงชนะได้ผมจะชนะไม่ได้เว้ยแต่ผมไม่เคยโทษเกมอันนี้คืออาจจะเป็นข้อดีผมก็เลยแบบมันต้องมีวิธีกูต้องทำอะไรผิดสักอย่างผมก็เลยไปเช็คแบบที่พี่บอสบอกเลยมันมีสกิล AOE ไอ้สกิลอะไรที่มันจะทำต้องบอกก่อนว่าผมเล่นพระเนี่ยมาถึง Act 2ผมไม่อัพระฆังเว้ยเพราะแม่งไม่เท่หลังจากนั้นนะเพื่อนๆฟังดีๆนะผมศึกษาจนเข้าใจเสร็จผมอัพระฆังแล้วผมไปใส่ไอเม็ดหินที่แม่งเรียกระฆังได้2 อันครับหลังจากนั้น Act 2จนจบ Act 3จนปัจจุบันเนี่ยผมอยู่ Act 3รอบที่2คาอยู่ยังไม่จบเนี่ยผมว่าผมไม่เคยตายเลยในการสู้บอสเอาแค่นี้แล้วกันอันนี้ไม่ได้โม้นะแต่มันเป็นจริงๆหลายคนเล่นพระจะรู้เลยว่าเรียกระฆัง2 อันแล้วแป๊บเดียวบอสหายเลยนี่ก็คือสิ่งที่ผมบอกคือมันมีสิ่งที่คุณจะต้องผมอยากให้ทุกคนถามตัวเองเลยว่ากูต้องทำอะไรผิดสักอย่างเพราะว่ามันมีคนชนะได้เว้ยแล้วก็เรื่องคลาสที่แบบบางคนก็จะบอกว่าให้ไปเล่นธนูสิง่ายกว่าเล่นยิงไกลๆอะไรเงี้ยสำหรับผมว่าไม่เกี่ยวคุณต้องเล่นอะไรที่แบบว่าแม่งมันชอบเพราะผมไปเล่นเมจมาเหมือนกันเพราะว่าผมดูพี่บอสนี่แหละผมก็เลยเดี๋ยวกูเล่นเมจบ้างดีกว่าเล่นแล้วหงุดหงิดมากเพราะมันจะแบบแรกๆมันจะปิ้วแล้วแบบไม่ใช่ทางเลยมันไม่เปี้ยงป้างพี่นึกออกไหม อันนี้ก็คือแชร์เพื่อนๆฟังว่าแบบเฮ้ยมันไม่ได้ยากขนาดนั้นเพราะว่าถ้ายากผมว่าผมไม่ผ่าน
เพราะอย่างตอนเล่นเดียโบอ่ะบางตัวไม่ผ่านจริงๆว่ะพอเริ่มหลังๆแล้วอะแล้วก็ต้องให้เพื่อนที่เวลสูงกว่าเราแบบข้ามโลกมาช่วยอ่ะเข้าใจจะเป็นรูปแบบนั้นเลยอืมตรงนี้พี่บอสมีอะไรจะเพิ่มเติมไหมพี่ก็จริงๆมันจะมีโหมดอ่าตอนเราสร้างตัวละครนะครับมันจะมีโหมดอยู่โหมดหนึ่งที่มันเรียกว่า SSF Solo Self Found ครับมันเป็นตัวชี้วัดได้เลยว่าคนอื่นที่เขาเล่นโดยไม่มีการเทรดไม่มีการใช้ปาร์ตี้ทุกคลาสเขาเล่นจบเนื้อเรื่องได้หมดเขาเล่นไปถึงเอ็นเกมได้หมดเพราะฉะนั้นอย่างที่คุณตองบอกผมเชื่ออย่างนั้นจริงๆว่ามันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เราทำผิดหรือจริงๆอาจจะไม่ใช่ความผิดของเราหรอกสกิลแต่ละสกิลไม่ได้ออกแบบมาให้มันเท่าเทียมกันผมพูดอย่างนี้แล้วกันมันมีสกิลที่เก่งกว่าแล้วมันมีสกิลที่ด้อยกว่าถ้าเรามีข้อมูลมาก่อนแล้วเรารู้ว่าอะไรคือสกิลที่เด่นหรือด้อยเราก็เล่นง่ายกว่าใช่ซึ่งมันอาจจะขัดใจเรานิดนึงมันอาจจะไม่ใช่สกิลที่เราชอบเนาะแต่อีกวิธีหนึ่งก็คือเราลองสกิลเองได้พอเราเจอสกิลที่มันเวิร์กกว่ากับมอนตัวนี้นะครับหรือเวิร์กกว่ากับการเล่นเนื้อเรื่องแล้วเดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนมันมันทำให้เกมมันง่ายขึ้นเยอะอย่างนี้แล้วกันแต่จุดหนึ่งก็แล้วกันซึ่งผมมองว่ามันอาจจะยังเป็นจุดด้อยก็คือไอ้ความไม่ค่อยเท่าเทียมกันของสกิลเนี่ยบางทีมันไม่เท่าเทียมกันเยอะไปเพราะฉะนั้นบางคนเล่นเกมเนี่ยเขามีความอยากในการเล่นเขาอยากเล่นมั้งแล้วเขาอยากใช้สมมุติเขาเห็นในโฆษณาอยากใช้น้ำแข็งเขาก็จะใช้น้ำแข็งซึ่งปัญหาของเกมแนวนี้ก็คือมันไม่มีความบาลานซ์แล้วมันทำให้ทุกอย่างเก่งเท่ากันไม่ได้เพราะฉะนั้นสกิลบางประเภทต่อให้นะครับคุณมีข้อมูลแล้วแต่ถ้าคุณยืนยันว่าคุณจะใช้สกิลแบบนี้จะใช้สกิลท่านี้ตลอดกับคลาสนี้ตลอดคุณก็ต้องยอมรับว่ามันด้อยกว่ากับบางคอนเทนต์อันนี้เป็นจุดที่เราต้องยอมรับให้ได้ใช่เพราะว่าผมก็ยังเป็นว่าแบบพอเจอบอสเสร็จผมก็จะกูต้องเรียกราคาอีกแล้วมันก็จะจบแบบเดิมๆชนะแบบเดิมๆพี่พอนึกออกไหมโอเคมันก็แบบเหมือนแค่ตีให้ผ่านไปความเอนจอยของผมต่อการสู้บอสมันเลยลดลงนะนี้พูดจริงพอทุกครั้งที่เจอบอสก็จะแบบโอเคเราจบแล้วเหมือนเราชนะไปแล้วแต่แค่รอมันตายเรารู้ผลอยู่แล้วซึ่งมันเป็นจุดที่ผมบอกว่าจริงๆแล้วมันเป็นจุดหนึ่งที่ไม่เคยมีเกมไหนทำได้ PoE 2ก็ยังทำไม่ได้แต่ผมไม่เคยเห็นเกมไหนทำได้เลยก็คือไอ้ choice lock ที่เขาบอกว่าเราทำอะไรก็ได้ในทางทฤษฎีพอทางปฏิบัติจริงๆแล้วมันทำไม่ได้มันทำไม่ได้คือจะบอกว่าโอเคคลาสอะไรใช้อาวุธอะไรก็ได้ใช้สกิลอะไรก็ได้แต่ผมบอกเลยถ้าคุณเล่นวอลเลเยอร์แล้วคุณใช้สเปลที่ผมใช้แบบเมื่อกี้อย่างเก่งก็เพอร์ฟอร์มได้แค่ครึ่งเดียวของที่ไอตัวละครที่โชว์เมื่อกี้โชว์มันมีอะไรที่เหมาะและมีอะไรที่ไม่เหมาะซึ่งเราจะรู้เองถ้าเราเล่นไปสักพักถ้าเราเปิดใจเล่นมันไปสักพักแต่ว่ามันเป็น illusion of choice เนาะมันเป็นตัวเลือกหลอกที่ผมยังไม่เห็นเกมไหนทำได้แต่ว่านะหวังว่าวันหนึ่งนะครับอาจจะเป็น PoE 2อาจจะเป็นเกมไหนที่ทำให้จุดนี้มันดีขึ้นนะเพราะผมก็เข้าใจว่าบางคนเนี่ยเขาอยากเล่นทีมเนี้ยเขาจะต้องเล่นทีมเนี้ยแล้วบางครั้งมันยังทำไม่ได้ซึ่งต้องออกตัวแทนเขาก่อนว่าโอเคสกิลที่เรามีให้เลือกตอนเนี้ยมันยังไม่ครบครับเพราะฉะนั้นมันอาจจะยังขาดเมคานิกบางอย่างขาดกลไกบางอย่างที่ทำให้บางสกิลที่ตอนนี้คนใช้แล้วไม่เวิร์กมันเวิร์กนะในอนาคตผมคิดว่าหวังว่าแล้วกันนะจุดนี้มันจะดีขึ้นเหมือนกันครับโอเคเราก็มาสู่เรื่องถัดไปเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องที่พี่บอสแบบละเอาไว้ก่อนจริงๆเมื่อกี้มีพูดถึงบ้างแล้วก็เว้นไว้เพราะว่าเดี๋ยวจะได้มาเป็นหัวข้อหลักอันนี้คือเรื่องสกิลหรือแพสซีฟสกิลทีต่างๆที่เรียกว่าสำคัญที่สุดผมเชื่อว่าทุกคนเล่นพอเราเลือกคลาสไปแล้วสิ่งที่เราต้องกดดูบ่อยสุดอ่านบ่อยสุดดูแล้วดูอีกบางคนงงไม่เข้าใจทำไมไอช่อง YouTube นี้มันใช้ได้ทำไมกูใช้ไม่ได้แล้วหินอันไหนที่จะเสกอันนั้นมาอันนี้มางงไปหมดเลยตรงนี้เนี่ยความเยอะที่มีหรือความอิสระอย่างที่บอกว่าพี่บอสมองว่ามันมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างที่แบบโหมันก็ดูเยอะดูหลากหลายดูall around มากเนี่ยเหมือนเดิมครับผมว่ามีกลุ่มคนที่ได้ประโยชน์แล้วก็มีกลุ่มคนที่เสียประโยชน์คืออย่างหนึ่งถ้าเราเล่น PoE 2แล้วเราเปิดสกิลขึ้นมาสักสกิลแล้วเราจะใส่สกิลเสริมเข้าไปเราจะเห็นว่าสกิลเสริมที่มีให้เราเลือกตอนแรกอาจจะมีไม่ครบมันจะมีสกิลแนะนำอยู่ประมาณสัก12สกิลแล้วเราต้องไปติ๊กปุ่มหนึ่งเพื่อเปิดให้เห็นทุกสกิลที่สามารถใช้ได้ซึ่งไอ้สกิลแนะนำนั้นเนี่ยนะครับ developer เขาทำออกมาเขาคาดหวังให้ผู้เล่นที่ยังใหม่กับเกมใหม่กับ ARPG ใหม่กับ PoE
มีตัวเลือกที่เลือกแล้วมันใช้งานได้จริงมากขึ้นครับแต่ อืม developer ไม่ใช่คนที่รู้จัก build ในเกมดีที่สุดอ่า เพราะเขาไม่ได้มีเวลาเทสเท่าผู้เล่น เพราะฉะๆนั้นมันจะกลายเป็นว่าผู้เล่นบางคนก็จะคิดว่าโอเคไอ้ที่เขาแนะนำมาเนี่ยมันเวิร์กมันเวิร์กแล้วดิไม่งั้นเขาจะแนะนำทำไม ครับก็จะเลือกใช้จากพูลเหล่านั้น ซึ่งก็จะทำให้แคปความสามารถของคนที่เลือกสกิลแนะนำมา กับคนที่ลองทุกสกิลหรือคนที่มีไอเดียเป็นของตัวเองแล้วลองผิดลองถูก มันเก่งได้ไม่เท่ากัน อีกเรื่องหนึ่งก็คือตัวสกิล passive tree เองซึ่งมีนะหลายพันโหนดนะครับซึ่งเราเลือกอัพได้จริงๆแล้วเหมือนเดิมมันเป็น illusion of choice ผมมองว่าไม่ใช่ทุกอย่างที่มันใช้ได้จริงบางอย่างยังไม่มีในเกมเลยด้วยซ้ำแต่มีโหนดอยู่ในเกมแล้วเช่นในเกมมันจะมีโหนดบางโหนดเขียนว่าสกิล trap สกิลกับดักทำดาเมจมากขึ้นแต่ในเกมไม่มีสกิลกับดักเพราะงั้นคนที่ไม่รู้เขาก็จะคิดว่ามันทำมาสำหรับสกิลที่มีแล้วเขาอาจจะมองว่าสกิลที่เขาใช้มันเป็นแทร็ปหรือเปล่าระเบิดอย่างนี้เป็นแทร็ปหรือเปล่าสร้างความสับสนให้นิดนึงแต่จริงๆแล้วจะบอกว่าพอเราเปิดใจเล่นไปสักพักแล้วไอ้สกิลทรีที่เยอะโหนดที่เราใช้จริงๆกับบิลหนึ่งหรือแม้กระทั่งบิลทุกบิลโหนดที่คนปกติเขาใช้กันเนี่ยไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นบางโหนดพอคนอ่านแล้วเนี่ยพอเรามีข้อมูลสักพักหนึ่งเนาะเราจะมองออกเลยว่าอ๋อโหนดเนี้ยใช้ไม่ได้กับไอเทมที่มีตอนนี้นะไม่น่าใช้หรือโหมดนี้ใช้ได้กับสถานการณ์นี้เท่านั้นซึ่งไอความยากมันอยู่ตรงที่คนที่ไม่มีข้อมูลเนาะเขาต้องทำไปถึงเท่าไหร่เขาต้องเรียนรู้เกมไปถึงเท่าไหร่เขาถึงจะมีความสามารถตรงนั้นซึ่งข้อดีก็คือนะครับไอคนที่รู้อยู่แล้วหรือว่าพอจะมีไอเดียคร่าวๆนะครับเขาก็จะสามารถพัฒนาตัวเองไปได้เร็วใช้ประโยชน์จากโหนดพวกนี้ได้เยอะบางคนเนี่ยนะครับยังไม่เข้าใจคอนเซปต์ของสกิลทรีที่ว่ามันต้องต่อกันแค่โหนดเดียวนะครับในเกมมีฟีเจอร์ใหม่เรียกว่าฟีเจอร์ Weapon Mastery สลับอาวุธแล้วอัพสกิลคนละสีกันบางคนก็ยังไม่ได้ใช้ประโยชน์ตรงนี้ซึ่งปัญหาของเกมมันอยู่ตรงที่ว่าผมคิดว่า PoE เป็นเกมที่จับมือผู้เล่นน้อยไปส่วนตัวนะครับคือบางเกมเวลาเราเปิดขึ้นมาเนี่ยมันจะมีพวกไกด์มีป๊อปอัพเด้งขึ้นมาเลยว่านี่คือนู่นนี่นั่นทำอย่างนี้ให้ลองอัพ1 ครั้ง 2 ครั้งแล้วค่อยปล่อยหรือให้เรากดปิดไปเอง PoE เนี่ยไม่มีตรงนั้นซึ่งมันทำให้ผู้เล่นหลายคนกลัวกับสกิลทีที่มีโชว์อยู่นะครับนั่นคือข้อเสียแล้วกันข้อดีก็คือเหมือนเดิมคนที่มันชอบปรุงอาหารเนาะมันชอบนะครับเพราะฉะนั้นลองเสิร์ชนะครับคนดูลองทำตามก็ได้นะฮะเสิร์ชบิลสักบิลหนึ่งชื่อสกิลสักสกิลหนึ่งที่เห็นคนเล่นเยอะๆอาจจะเป็นสกิลที่ผมเล่นก็ได้นะครับสปาร์คนะครับเสิร์ชว่าสปาร์ค PoE 2ความสนุกของสกิลทีของ PoE มันอยู่ตรงที่ถ้าลองไปดูของแต่ละคลิปแต่ละ channel น่าจะไม่มี channel ไหนที่อัพเหมือนกันทุกอย่างเป๊ะๆแม้แต่ channel เดียวซึ่งมันเป็นความแฟนตาซีอย่างหนึ่งของเกมที่เราเล่นเป็นตัวเราเองแล้วเราสามารถกำหนดได้ว่าเราอยากได้จุดนี้นะคนอื่นเขาใช้แบบนี้กันแต่พอเราลองใช้เองแล้วมันไม่เวิร์กเราสามารถอ้อมไปหาจุดอื่นรู้สึกว่าบิลนี้แรงมากเลยแต่บิลนี้ไม่ถึกเลยคนอื่นเขาเล่นเวอร์ชันแรงกันเราอยากให้มันถึกขึ้นเราสามารถโมดิฟายตรงนี้เองได้มันก็เลยสนุกกับคนที่มีเวลาศึกษาตัวสกิลทรีเยอะนะครับผมมองว่ามันเป็นประมาณนั้นแล้วกันก็คือสุดท้ายมันกลับมาเรื่อง learning curve เหมือนเดิมเรื่องแบบมันต้อง invest เวลาอะไรเหล่านี้คือจริงๆมันเลี่ยงไม่ได้มันไม่ใช่มันก็แต่มันไม่ได้แปลว่าโอ้โหคุณต้องแบบเสียงานเสียการอุดหลับอุดนอนนี่อาจจะไม่ถึงขั้นนั้นมันมีทางลัดใช่ที่ทำให้คุณทำได้นะครับแต่คุณจะชอบทางลัดนั้นหรือเปล่าก็แล้วแต่คำถามต่อไปเนี่ยมันก็เป็นจริงๆเป็นปัญหาของผมตั้งแต่สมัยเล่น Diablo 4จนมาถึงผ่าน Exile 2ช่วงแรกๆก็เป็นแต่ตอนนี้เริ่มดีขึ้นแล้วก็ผมก็ไปเช็คดูในแบบในกลุ่มอะไรเงี้ยในพวกคนที่เล่นเหมือนกันก็ปรากฏว่ามันมีคนเป็นปัญหาเดียวกับผมว่าแล้วก็ผมว่าจะเอาเรื่องนี้มาถามพี่บอสก็คือโอเคพี่บอสบอกว่าเกมนี้มันน่าจะต้องศึกษานิดนึงทำกันบ้านนิดนึงไปดูบิลดูอะไรก็ตามอันนี้แหละมันก็ก่อให้เกิดปัญหาใหม่เว้ยพี่การลอกกันบ้าน
จากยูทูบเบอร์หรือแม้แต่เว็บไซต์ต้องบอกว่าไกด์พวกนี้มันมีเป็นเว็บไซต์นะเพื่อนๆหลายเว็บมากมายแล้วเว็บแบบอย่างดีเลยออฟฟิเชียลเลยแต่ไม่ได้ออฟฟิเชียลของ POE นะหมายถึงว่าหน้าเว็บเขาอะไรอย่างเงี้ยทีนี้มันเกิดปัญหาไว้พี่ก็คือสมมุติผมเล่นมองผมอยากจะเล่นฟลิกเกอร์ไอซ์เป็นน้ำแข็งฟลิกเกอร์ผมก็ไปหามาคนนี้ก็ดีคนนี้ก็ดีเราก็จะดูว่าคนนี้แม่งก็เท่ดีนู่นนี่นั่นแรงดีแต่ปรากฏว่าพอเปิดเข้าไปด้านหลังของเขาไอ้ตัวแพสซีฟไอ้เหี้ยแม่งไม่เหมือนกันเลยคือผมจะต้องตามใครวะแล้วบางทีที่ผมเป็นช่วงแรกแม้แต่ตอน D4A จนมาถึงตรงผาดเนี่ยก็คือเราคิดว่าคนเนี้ยถูกต้องแล้วเราก็เล่นตามเล่นไปเรื่อยสักพักหนึ่งหาคลิปเขาไม่เจอจำชื่อไม่ได้ไม่เป็นไรมันดันมีคล้ายๆกันเพราะว่าเวลาเราหามากๆเนี่ยมันจะมีบิลคล้ายๆกันโผล่มาคนนี้ยอดวิวเยอะไว้ถ้าจะเก่งไปกดเข้าไปดูไหนลองมาต่อซิไอ้นี่กูถึงนี่แล้วเดี๋ยวเวลอัพจะอัพไปทางนี้ต่อมึงไม่ขึ้นข้างบนว่ะมึงลงข้างล่างหมดเลยว่ะคนนี้ชิบหายแล้วเกาหัวเลยพี่บอสมีคำแนะนำเรื่องพวกนี้ไงบ้างครับพี่ต้องพูดตรงๆว่าประสบการณ์ตรงส่วนตัวที่เจอนะครับผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่เวลาเล่นเกมใหม่ๆไม่มายที่จะใช้บิลไกด์ของคนอื่นนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกมันเป็นทางลัดในการเรียนรู้ว่าคนที่เขาเหมือนจะทำบิลออกมาได้สำเร็จแต่นะเขาสำเร็จพอที่เขากล้าอัพลง YouTube แล้วบอกให้คนอื่นทำตามเนี่ยเขาทำยังไงการเอาไอเดียของเขามาผมมองว่าไม่ผิดเนาะเพราะว่าเขาจงใจเปิดให้เราใช้อยู่แล้วทีนี้ปัญหาที่คนเจอมันมักจะเป็นเรื่องที่ว่าไอเดียของคนที่เราไปเอามามันไม่เวิร์กหรือเอามาแล้วทำตามได้ไม่หมดมากกว่าเพราะฉะนั้นผมมองว่าbuild guide creator build creator ที่ดีๆใน POE 1มีเยอะมากแต่จุดหนึ่งที่ทุกคนจะต้องรู้ไว้ก็คือทุกคนไม่ได้เก่งทุกด้านและความยากมันอยู่ตรงนี้แหละคือบางคนเขาจะถนัดบิวแบบนี้มากๆบางคนอาจจะบิวตัวละครได้ไม่เก่งเท่าไหร่แต่เขามีความสามารถในการฟาร์มมากๆเขามีแท็กติกในการฟาร์มที่ดีมากๆตัวละครเขาอาจจะแบบตามบิวคนอื่นมาแหละแต่ว่าเขารู้ว่าเขาจะต้องฟาร์มยังไงเพื่อจะหาเคอร์เรนซีในเกมหาเงินในเกมมาอัปเกรดตัวละครให้เก่งขึ้นบางคนก็จะถนัดบิวสำหรับผู้เล่นใหม่มากๆซึ่งเราก็จะตามไปได้จนเล่นจบเนื้อเรื่องนะช่วง early end game แรกๆเราก็จะตามได้แต่หลังจากนั้นเขาไม่ได้ทำคอนเทนต์มาสำหรับเราไอ้ปัญหาตรงเนี้ยผมมองว่าใช้ได้แค่2อย่างคืออย่างแรกคือวิจารณญาณอย่างที่2คือเชื่อคนที่คุณเชื่อต้องเลือกสักคนหนึ่งแหละต้องเลือกคืออย่างสมมุติเนี่ยนะครับคอนเทนต์ครีเอเตอร์คนนี้วิวล้านหนึ่งไม่ได้แปลว่าเขาคือคนที่ทำบิลนี้ออกมาดีที่สุดนะเพราะบางคนเนี่ยนะครับบิลเขาไม่เป็นที่นิยมทั้งที่บิลเขาดีมากๆอาจจะเป็นเพราะว่ามีเพย์เกตมีเพย์วอลอยู่ว่าคุณจะต้องฟาร์มให้ได้เท่านี้นะคุณจะถึงตามบิลตามนี้ได้ตอนนี้จริงๆมันก็มีดราม่ากันอยู่ในคอมมูนิตี้นะครับก็คือมี channel ที่เป็น channel ที่เขาเล่น POE มาตั้งแต่ POE 1เลยนะทำไกด์มาตลอดเลยแล้วเขาทำคลิปออกมาเมื่อสัก 2-3 วันก่อนว่าอย่าตาม channel พวกนี้นะเพราะว่า channel พวกนี้ไม่รู้เรื่องแล้วหนึ่งในนั้นเนี่ยเป็น channel ที่มีสับเป็นล้านเลยมันก็เลยเกิดปัญหากันอยู่ว่าอ้าวแล้วจะเชื่อใครดีสุดท้ายแล้วก็คือเวลาจะดูบิลไกด์อย่างเงี้ยนะครับสาระสำคัญนะของบิลไกด์โดยเฉพาะพวกเกมแนว ARPG เนี่ยนะครับคือดูว่าเขาตัดอะไรมาให้เราดูนะครับบิลไกด์บางบิลเนี่ยคอนเซปต์ดีโครงดีของราคาถูกดีทุกอย่างแต่เวลาเกมเพลย์ที่เขาตัดมาให้เราดูจริงๆเนี่ยเขาบอกละลายบอสเอ็นเกมแต่บอสที่เห็นเป็นบอสในเนื้อเรื่องคือเขาขายคอนเซปต์ให้เราเขายังไม่ได้เล่นไปถึงเองเลยด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นวิจารณญาณมันสำคัญมากๆก็เลยอยากจะฝากให้นะครับหาคนที่จะตามกันดีๆจริงๆในคอมมูนิตี้เองเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มโซเชียลเน็ตเวิร์กอะไรต่างๆเนี่ยจริงๆก็น่าจะมีคนที่แนะนำเราได้บ้างแต่ก่อนจะตามใครผมอยากให้เข้าไปดูไม่ใช่แค่คลิปที่เขาแปะเกี่ยวกับบิวนั้นถ้าเขาสตรีมอาจจะลองเข้าไปดูเวลาเขาสตรีมจริงๆว่าเวลาเขาเล่นมันมีปัญหาไหมเพราะเวลาคนเราจะพรีเซนต์อะไรสักอย่างให้คนภายนอกเห็นเนี่ยเขาอยากจะให้เห็นแต่จุดที่ดีๆอยู่แล้วไม่มีใครเอาถ้าผมเมื่อกี้ลงบอสตายให้คุณตองดูเนี่ยผมก็จะบอกคุณตองว่าคุณตองช่วยตัดออกได้ไหมเพราะมันดูน่าเกลียดมากเลยมันดูแย่ใช่ไหมครับแล้วเวลาผมตัดคลิปด้วยตัวเองแล้วผมจะอัปโหลดลงเนี่ยผมก็ต้องตัดพาร์ทที่มันดูดีของคลิปมาอยู่แล้วใช่อันนั้นคือเรื่องเชื่อใครหรือไม่เชื่อใครเนาะอีกเรื่องหนึ่งก็คือ
เราเดินสกิลพอยต์ตามเขาเนี่ย อืม อย่างหนึ่งที่ผมอยากให้ต้องทำด้วยนะครับในการที่ตามบิลไกด์คือมันเป็นเรื่องปกติมากเลยที่เล่น ARPG แล้วจะตามบิลไกด์ใครสักคนสำคัญมากๆคือเราต้องเข้าใจว่าทำไมเขาถึงอัพจุดนั้นบางคนเนี่ยเขาพูดในคลิปเลยนะครับแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้มีมาร์กไว้ว่าเป็นสาระสำคัญเขาอาจจะอนุมานว่าทุกคนรู้อยู่แล้วว่าทำอย่างนี้นะเพราะอย่างนี้สิเพราะว่ามันเป็นอย่างนี้ก็เลยต้องทำแบบนี้พาร์ทนั้นคือพาร์ทที่สำคัญกว่าตัวบิลไกด์เองด้วยซ้ำเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราไม่สามารถตามใครได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องไอเทมซึ่งในไอเทมแต่ละชิ้นในเกมเนี่ยมันแทบจะเป็นไปไม่ได้ที่มันจะหน้าตาเหมือนกันเป๊ะๆเพราะฉะนั้นเราจะต้องเข้าใจคอนเซปต์ว่าบิลนั้นเขาทำอย่างนั้นเพราะอะไรเพื่อที่ในอนาคตเราจะหลุดออกมาจากบ่วงการที่เราต้องตามบิลไกด์อย่างเดียวหรือแค่ในอนาคตใกล้ๆเนี่ยตอนที่เราเอาไปเล่นเองเวลามันมีปัญหาจุดนี้จุดนั้นเราจะได้แก้ได้นะครับซึ่งเป็นคลิปที่สำคัญมากเพราะฉะนั้นอยากจะบอกว่าเป็นแนวทางคร่าวๆแล้วกันส่วนมาก channel ที่ทำบิลไกด์ PoE ดีๆนะครับเกมเพลย์มันจะอยู่ต้นคลิปสักประมาณนาทีนึงแต่คลิปจะยาวประมาณครึ่งชั่วโมงนาทีนึงเขาจะโชว์ว่าเขาทำอะไรได้อีก29นาทีเขาจะอธิบายว่าทำไมเขาถึงทำได้ไม่มีรูปตัวเกมอยู่ในคลิปพวกนั้นเลยด้วยซ้ำอธิบายของที่จะชิ้นว่าทำไมต้องเป็นชิ้นนี้ทำไมต้องเป็นชิ้นนี้โหนดนี้ในพาสซีฟทีทำไมต้องอัพคลิปส่วนมากนะครับที่เป็นบิลไกด์ที่ดีผมมองว่าเป็นแนวนั้นซะมากกว่าแต่ว่าบิลไกด์ที่มักได้รับความนิยมมันมักจะเป็นบิลไกด์ที่มีแอคชั่นเยอะๆหวือหวาหน่อยตัวนู้นนี้ตายแล้วสาระเกี่ยวกับไอ้บิลจริงๆเนี่ยอาจจะมีอยู่สัก 2-3 นาทีซึ่งพอเราเอา 2-3 นาทีนั้นไปทำโดยที่เราไม่ได้คอนเซปต์ของบิลนั้นจริงๆอ่ะมันก็จะเกิดปัญหาที่ว่าบิลมันไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่เราคิดว่ามันจะเป็นส่วนมากผมคิดว่าเป็นอย่างนั้นมากกว่าอย่างที่ก่อนที่จะถามพี่บอสไปเนี่ยที่บอกเพื่อนๆแล้วบอกพี่บอสว่าเมื่อก่อนเป็นที่อธิบายย้ำว่าเมื่อก่อนเพราะว่าผมก็วนอยู่ในปัญหาเนี้ยมาสักพักหนึ่งจนทำตามที่พี่บอสบอกอยู่อย่างหนึ่งก็คือเริ่มตั้งใจฟังคือต้องบอกว่าส่วนมากที่เขาอธิบายละเอียดก็เป็นภาษาอังกฤษเนาะแต่คนไทยก็มีนะเพื่อนๆนะคนไทยก็มีเยอะนะก็ลองไปหาดูแล้วก็หลายๆช่องผมก็ไปกดติดตามเซฟไว้เรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยที่เขาอธิบายดีๆแล้วหลายๆช่องเป็นช่องที่อาจจะยังไม่โตมากด้วยเพื่อนๆก็เลยไม่เห็นกันนะแบบเพิ่งมาเล่นเกมนี้อะไรเงี้ยก็พยายามตั้งใจฟังแล้วคลิปมันจะนานแล้วศึกษาเลยว่าไอตารางดาราศาสตร์ของเราเนี่ยตรงไหนมันสำคัญกับเรายังไงจนสุดท้ายปัจจุบันเนี่ยผมก็เริ่มทำเองแหละมันเริ่มรู้แก่นแล้วว่าโอเคทาร์เก็ตของบิลเขาละปลายทางมันประมาณนี้นะแต่อะไรที่เราขาดเราก็แต่งแต้มเองซึ่งมันผิดพลาดอะไรมันไปรีได้อยู่แล้วเนาะมันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรนี่ก็เป็นจุดที่ทำให้ผ่านมานะครับต่อไปก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันสำหรับเกมแนวนี้คือไอเทมพี่บอสครับไอเทมเนี่ยก็ผมเจอปัญหาหนึ่งเหมือนกันที่เวลาเล่นแล้วก็คิดว่าเพื่อนๆน่าจะพบเจอปัญหานี้พอสมควรจริงๆเรารู้อยู่แล้วถ้าใครเล่นมาสักพักหนึ่งเราจะรู้วิธีการจัดการกับไอเทมที่ดรอปมาสารพัดเนี่ยก็อันไหนย่อยอันไหนขายอันไหนเอาไปโต๊ะแยกชิ้นส่วนอะไรเงี้ยผมว่าตรงนี้น่าจะพอรู้แล้วเพราะว่าเหมือนพี่บอสก็แชร์เรื่องนี้ไปแล้วและหลายๆช่องก็ทำกันทีนี้มันมีอีกปัญหาหนึ่งไว้ที่อาจจะแอดวานซ์กว่านี้นิดนึงเวลาผมเล่นไปเรื่อยๆหลังๆของมันจะมีหลายประเภทมากหลายสีมากเวลาเราเก็บมาตอนเนี้ยคลังผมมี5 หน้าก็เต็มเพราะว่าผมเลือกไม่ถูกว่าอันไหนเราควรจะขายผ่านเทรดอันไหนเราควรจะย่อยทิ้งดีวะหรือแบบมันจะดูยังไงว่าอันนี้ขยะอันนี้ไม่ขยะหรือแบบเราจำแนกยังไงเบื้องต้นได้บ้างพี่จากการมองโดยที่เราไม่ได้ต้องไปเปิดเช็คแบบโอ้โหดูตลาดอะไรขนาดนั้นเนี่ยพี่ครับนี่เป็นคำถามที่ยากที่สุดใน ARPG เป็นคำถามที่ยากที่สุดในพอดแคสต์นี้แล้วก็เป็นคำถามที่ยากที่สุดตั้งแต่ทำ channel มาครับเพราะว่าก่อนเราจะรู้ว่าอะไรดีเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่ามันดีกับอะไรแต่บิลในเกมเนี่ยไม่มีใครรู้ว่ามีกี่จำนวนบิลและบิลแต่ละบิลไอเทมที่ดีมันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นจุดที่สำคัญที่สุดนะครับสำหรับผมนะเวลาผมจะที่ทำให้ผมรู้สึกว่าโอเคผมสามารถคัดแยกไอเทมได้ส่วนหนึ่งคือเวลาเราเล่นบิลอะไรสักบิลหนึ่งนะครับไม่ว่าเราจะตามบิลไกด์มาหรือเราคิดขึ้นมาเองเราต้องจำแนกให้ได้ก่อนว่าไอเทมอะไรที่มันดีกับบิลเราพื้นฐานนี้สำคัญที่สุดเอาตัวเองเป็นหลักก่อนใช่ครับเพราะว่าเราจะไปรู้จักบิลคนอื่นเนี่ยผมว่ามันยากไปแล้วมันก็ใช้เวลาเยอะไปเนาะสำหรับคนทั่วไปที่แบบเล่นเกมเราก็แบบมีเวลาดู YouTube นี่ก็ถือว่าเยอะมากแล้วนะครับอย่างแรกอย่างเช่นอะไรคือเลเยอร์ป้องกันของเรา
เช่นเลเยอร์ป้องกันในเกมพื้นฐานเนาะมันก็จะมีเกราะโลบลีกใช่ไหมครับแล้วก็มีโล่พลังงาน Energy Shield บิลเราใช้อะไรพอเรารู้ว่าบิลเราใช้อะไรอย่างต่อไปคือเราต้องรู้ว่าสมมติบิลผมใช้โล่พลังงานเสื้อแต่ละเสื้อโดยพื้นฐานแล้วเสื้อไหนให้โล่พลังงานเยอะกว่ากันชื่อเสื้อมันไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นพอเราเล่นไปสักพักหนึ่งเนี่ยนะครับข้อมูลพวกนี้เราได้มาจากไหนแน่นอนเราสามารถเปิดเว็บคลังข้อมูลต่างๆนั่งไล่เช็คดูเลยว่าเบสหรือว่าเบสไอเทมเนาะเรียกว่าเป็นไอเทมพื้นฐานถ้าชื่อนี้จะดีกว่าไอเทมชื่อนี้โดยพื้นฐานอันนี้เราสามารถเช็คได้แต่ไม่จำเป็นนะครับเราเล่นเกมไปเรื่อยๆดรอปเสื้อมา2ตัวมีโล่พลังงานเหมือนกันครับอันนึงไม่มีมอดอีกอันนึงมีมอดเราสามารถเทียบได้คร่าวๆว่าเฮ้ยเบสชื่อนี้นะอย่างเช่นสมมติเบสโล่พลังงานที่ดีที่สุดในเกมมันชื่อ Hexer Rope นะครับเบสเนี้ยคือเบสที่ดีที่สุดเพราะฉะนั้นโดยพื้นฐานแล้วเล่นไปสักพักเราจะรู้แล้วว่าเฮ้ยเสื้อประเภทนี้ดรอปมาเบสนี้ดรอปมาเราเก็บมาดูก่อนมาดูมอดข้างล่างมาดูมอดข้างล่างว่าเอ้ยมอดข้างล่างมันเข้าท่าไหมแต่ถ้าเป็นเบสที่ด้อยกว่าหล่นลงมานะครับเราตัดทิ้งได้เลยเพราะฉะนั้นเรากรองของไปหลายประเภทหลายจำแนกมากๆแค่เรารู้จักบิลตัวเองบิลเดียวอย่างต่อมานะครับในภาค2เนี่ยมีตัวระบุง่ายๆว่าของชิ้นไหนคุณน่าจะเก็บก็คือของที่ดรอปมาแล้วมีวงเล็บเขียนว่าเทียร์อยู่ข้างหลังมันหมายความว่ามอดข้างล่างเนี่ยนะครับมอดที่เป็นตัวบางคนก็เรียกมอดบางคนก็เรียกออฟใช่ไหมครับที่มันจะเขียนว่าเพิ่มรีซิสเพิ่มเกาะเพิ่มเลือดอะไรอย่างเงี้ยมันมีโอกาสที่จะโดยพื้นฐานโรเลขที่สูงกว่าปุ่มหนึ่งที่ผมอยากให้ใช้กันบ่อยๆเวลาเล่น PoE ก็คือปุ่ม alternate เวลาเรามีไอเทมหล่นมาไอเทมหนึ่งเนี่ยเรากด alternate แล้วคลิกดูแล้วเอาเมาส์ลากไปชี้ดูที่ไอเทมนั้นข้างหลังมันจะมีเทียร์บอกอยู่เทียร์ในภาคแรกสับสนมากเทียร์ในภาคนี้อาจจะไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นแต่เลขยิ่งเยอะแปลว่ายิ่งดีปัญหาก็คือ max เทียร์ของแต่ละมอดเนี่ยมันไม่เท่ากันบางมอดก็เทียร์8ดีสุดบางอันก็เทียร์13ดีสุดอันเนี้ยช่วยไม่ได้ต้องจำเองแล้วพอเรารู้แล้วว่าเบสไอเทมไหนคือไอเทมที่ดีนะครับอย่างน้อยกับบิลเราเนาะไอเทมแบบไหนน่าเก็บมาส่องเพราะมีคำว่าเทียร์อย่างต่อมาครับอะไรที่มันเข้ากันแล้วมันดีบางอย่างเบสไอเทมเยี่ยมเทียร์สูงทุกเทียร์เลยแต่มันไม่เกี่ยวกันเช่นบิลผมเนี่ยเลือดจะเหลือ1ตลอดทำยังไงเลือดก็เหลือมีแค่1เพราะฉะนั้นแปลว่าถ้าในไอเทมมีมอดที่เขียนว่าบวกเลือดจะไม่มีผลกับผมเลยต่อให้เป็นเทียร์ที่สูงที่สุดก็ตามใช่ไหมครับนี่มันคือการที่เรารู้จักบิลตัวเองว่าอ๋อมอดมันดีนะครับแต่ว่าบิลแบบนี้มันใช้มอดนี้ไม่ได้เพราะฉะนั้นเทียร์แม็กซ์ก็คือขยะอยู่ดีถ้ามีมอดนี้เพราะคือเราจะดูแต่ตัวเลขแล้วก็แบบพลังเราดูตัวเลขอย่างเดียวไม่ได้สูงแล้วดีไม่ใช่ต้องเข้ากันด้วยนะครับต้องเข้ากันด้วยแล้วพอเราทำแบบนี้ได้ปุ๊บนะครับเริ่มทำกับไอเทมตัวเองมันจะโปรเกรสไปตอนที่เรามีโอกาสเล่นตัวละครที่2ตัวละครที่3เพราะคลังความรู้เก่าของตัวละครเก่าที่เราเคยเล่นมาเนี่ยถ้าเราไม่ได้ลืมเราก็จะรู้เป็นพื้นฐานแล้วว่าอ๋อถ้ามีเสื้อแบบนี้หล่นมานะมันใช้ได้กับบิลเมื่อกี้เพราะเราเคยเล่นมาครับพอเราเล่นบิลที่2เราก็จะรู้เสื้อเพิ่มอีกชนิดนึงอาวุธเพิ่มอีกชนิดนึงแหวนเพิ่มอีกชนิดนึงครับ3 4 5ต่อไปไอองค์ความรู้ตรงนี้มันสะสมเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วเราก็จะมีความสามารถในการกรองไอเทมมากขึ้นเรื่อยๆหรือทางลัดไม่ต้องเล่นหลายบิลวิธีที่ง่ายที่สุดคือเข้าไปดูว่าเมตาเนาะบิลที่คนนิยมเล่นเขาเล่นบิลอะไรกันลองเข้าไปดูคลิปเขาสักวันละคลิปนึงไปดูไอเทมที่เขาใช้ถ้าเราอยากได้ความรู้เพิ่มโดยที่เราไม่ต้องเล่นเองไอเทมพวกนั้นประเภทนั้นแบบนั้นแปลว่ามีราคาเพราะฉะนั้นพวกนี้คือของที่เราสามารถเอาไปตั้งขายได้นะครับส่วนสีของไอเทมโดยพื้นฐานสีขาวสีฟ้าสีเหลืองนะครับในภาคนี้จริงๆมีประโยชน์ทั้งหมดเพราะว่าระบบการคราฟมันย้อนกลับไม่ได้ไอเทมสีขาวทำเป็นสีฟ้าไม่สามารถย้อนกลับเป็นสีขาวได้เช่นกันฟ้าเป็นเหลืองไม่สามารถย้อนกลับเป็นสีฟ้าได้เพราะฉะนั้นเลือกเอาความรู้พื้นฐานเรื่องเบสไอเทมว่าไอเทมชื่ออะไรดีนะครับเรื่องเทียร์ไอเทมเรื่องความเข้ากันของมอดนะครับแล้วเราก็น่าจะได้ข้อมูลคร่าวๆทีนี้ไอเทมที่มีปัญหาประเภทหนึ่งคือไอเทมที่เป็นสีส้มหรือสีน้ำตาลที่คนเรียกไอเทมยูนิคหลายคนมีความเข้าใจผิดๆว่าไอเทมยูนิคคือไอเทมที่ดีและแพงตลอดยูนิคของเกมแนวนี้ความหมายเดียวคือมันหายากหายากไม่ได้แปลว่าดีตลอดหายากอาจจะดีก็ได้หายากอาจจะแย่มากก็ได้เพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้นะครับช่วยไม่ได้
ต้องจำเองว่ายูนิคอันไหนดียูนิคอันไหนไม่ดีนะครับสำหรับ Build Creator หรือว่าคนที่อยากจะคิด build ด้วยตัวเองนะครับก็พยายามดูมอดยูนิคมันจะมีมอดที่ของปกติไม่มีทางมีอย่างน้อย1มอดไอ้มอดพวกนี้จะเป็นตัวชี้วัดว่ามันจะไปใช้กับ build อะไรได้แต่ถ้าคุณอยากลองทำ build ด้วยตัวเองก็นะลองนั่งหาไอเทมยูนิคที่ดรอปตามพื้นเอามาความสามารถของมันมาอ่านดูนะครับแต่สำหรับเรื่องราคาเนี่ยปกติถ้าอ่านความสามารถแล้วเราว้าวนะต่อให้เราไม่มีข้อมูลในเกมเลยเช่นมันเขียนว่าเลือดคูณ2สมมุตินะครับเลือดคูณ2ซึ่งปกติไม่มีนะแต่พอเราอ่านแล้วเรารู้สึกว่ามันดีอย่างเงี้ยเราค่อยเอาไปเช็คในราคาถ้าเราอ่านแล้วมันดูธรรมดาหรือเราไม่เข้าใจว่าเป็นอะไรเราอาจจะเก็บไว้อย่างละชิ้นนะครับเลือกชิ้นที่ดีที่สุดแบบนี้ก็แค่นี้ก็พอเลยครับอันนี้คือการคัดไอเทมแบบพื้นฐานมากๆอย่างที่บอกเป็นที่ง่ายที่สุดแต่ก็ยากอยู่ดีก็ยังต้องบอกว่าจริงๆมันก็ต้องใส่ใจผมรู้แหละว่ามันคงไม่มีทางลัดหรอกไอ้เรื่องพวกเนี้ยแต่ผมคิดว่าสักวันนึงอ่ะผมต้องจัดการคลังผมเว้ยเพราะว่ามันเยอะเกินไปแล้วมันชอบมีอารมณ์นี้ซึ่งผมเคยเจอครีเอเตอร์หลายท่านเหมือนกันบอกว่าเรียกว่าไงดีช่วงแรกๆอย่าไปห่วงของอ่ะเหมือนคุณแบบคุณเข้าใจไปเองว่าอันนี้มันคือโหของดีของหายากแล้วเราเก็บเต็มกันไปหมดเลยจริงๆสุดท้ายก็ขายทิ้งไปซะให้หมดอะไรแบบนี้แต่ว่าพี่บอสก็อาจจะไม่ได้แนะนำอย่างนั้นซะทีเดียวอยากจะให้ไปศึกษาดูมากกว่าไม่ใช่เคลียร์หมดสำคัญกว่าคือข้อมูลที่เราจะได้คือช่องเราว่างช่องเราเคลียร์ช่องเราสะอาดก็ดีนะครับแต่ว่าถ้าเรารู้ว่าทำไมมันถึงเป็นไอเทมที่ขยะผมว่ามันสำคัญกว่าในอนาคตทีนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าในเกมเนี่ยนะครับเขาก็จะมีคนที่ develop โปรแกรม third party เนาะโปรแกรมที่ช่วยให้เช็คราคาของได้อะไรแบบเนี้ยซึ่งโดยพื้นฐานนะครับเรื่องความปลอดภัยอะไรเงี้ยเป็นเรื่องที่คนใช้จะต้องแบกรับเองแต่สาระก็คือเขาจะสามารถเช็คราคาของโดยพื้นฐานคร่าวๆได้ว่าของชิ้นนี้ราคาในตลาดเขาเทรดกันราคาเท่าไหร่ซึ่งผมมองว่ามันไม่ได้แย่อะไรที่จะใช้แต่บางทีเราได้ความเข้าใจผิดๆว่าของชิ้นนี้ไม่มีประโยชน์เลยเพราะว่าบางทีเวลาเราสมมติถ้าผมไม่รู้ว่าคุณตอมีโอกาสได้ใช้ไหมแต่ว่าสมมุติโปรแกรมที่เติร์ดปาร์ตี้ยังไม่ใช้เลยครับนั่นแหละไม่ใช้เลยเนาะใช่ยังไม่ได้ใช้เลยนะครับกดเปิดแท็บขึ้นมาเอาเมาส์คลิกไปที่ไอเทมมันจะใส่มอดไอเทมของเราทั้งหมดเนี่ยไปในโปรแกรมแล้วมันก็จะเสิร์ชในตลาดว่าไอเทมที่มีมอดเหมือนกันเนี่ยเขาตั้งขายที่ราคาเท่าไหร่ซึ่งปัญหาก็คือมันไม่ใช่ทุกมอดที่ทำให้ของนั้นมีราคาบางมอดมันเป็นมอดที่เกินออกมาพอมันใส่เข้าไปด้วยราคามันก็เลยแปลกๆอย่างเช่นสมมุติผมมีต้านทานไฟต้านทานน้ำแข็งต้านทานสายฟ้าดีหมดเลยนะครับแต่ไอโปรแกรมเนี้ยมันไปเอามอดขยะที่อยู่ในของใส่เข้าไปด้วยมันก็บอกว่าโอ้โหไม่มีของชิ้นไหนที่มีมอดแบบนี้เลย เพราะฉะนั้นราคามันต้องแพงมากแน่ๆเราก็จะได้ความเข้าใจผิดๆแล้วเราก็จะไม่รู้สักทีว่าทำไมไอเทมนั้นมันถึงดีผมว่าการกรองด้วยตัวเองมันได้ทักษะอย่างหนึ่งที่ดีกว่าแน่นอนสำหรับไอเทมยูนิคหรือว่าไอเทมที่มอดมันล็อกตลอดว่าต้องเป็นแบบนี้อะไรอย่างนี้เท่านั้นเนี่ยมันง่ายดีที่เราจะใช้โปรแกรมแบบนี้ถ้าคนจะเลือกใช้นะครับแต่ว่านั่นแหละผมว่าทักษะที่ได้จากการสแกนด้วยตัวเองเนี่ยมันยั่งยืนดีมันยั่งยืนดีก็คือพอแบบเรื่องของอะไรเงี้ยผมว่าจริงๆแล้วถ้าสุดท้ายเรายอมเสียเวลาศึกษามันสักนิดนึงแบบที่พี่บอสจริงๆย้ำตั้งแต่ต้นคลิปเลยเรื่องการหาความรู้นะเพราะว่าผมว่ามันจะมีประโยชน์ไปในตัวละครที่2ที่3จนแบบเลดเกมเอ็นเกมเราก็จะไม่ต้องแบบมานั่งเครียดเรื่องนี้อีกแล้วเหมือนเราจะเข้าใจมันไปเลยถูกไหมพี่ครับใช่ทีนี้พอเราคุยกันเรื่องของไอเทมไปแล้วต่อมาจะเป็นเรื่องระบบเทรดระบบเทรดเนี่ยก็คือต้องบอกว่าผมติดตามตอนที่ระบบเทรดมันมาใหม่ๆแล้วก็พี่บอสเป็นคนทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องระบบเทรดนะระบบเทรดที่เป็นในเว็บไซต์นะครับแล้วก็พี่บอสพูดเรื่องหนึ่งไว้ซึ่งตอนนั้นคือผมเนี่ยได้เรียกว่าหลวมตัวจัดการใช้เงินแก้ปัญหาซื้อ X จากในเว็บมาเรียบร้อยตอนนั้นมันน่าจะแบบไม่ถึง10 บาทแล้วผมกดมาเลย20 เม็ดกะว่าใช้เงินแก้ปัญหาเลยขี้เกียจฟาร์มอะไรเงี้ยเข้าใจว่ามันจะเข้าใจว่าตอนนั้นเข้าใจจริงๆนะว่าคนเก่งๆเขาหาของกันเร็วแล้วก็เลยแบบผ่านง่ายหรอวะอันนี้เข้าใจอย่างนั้นจริงๆแล้วก็เลยแบบซื้อไปแล้วเสร็จแล้วพอมาดูพี่บอสคลิปนั้นพี่บอสพูดประมาณว่าวิธีการที่
ในบางกลุ่มหรือบางคนที่แบบว่ามีการขายกันโอเคแลกกับเงินจริงอะไรเงี้ยมันก็ทำได้แต่ว่าบางทีถ้าสำหรับคนที่ยังไม่เข้าใจระบบเทรดหรือข้อมูลทั้งหมดจริงๆบางทีอาจจะเหมือนยังไม่แฟร์กับคนที่ไปเสียเงินซื้อก็อยากจะให้ศึกษากันให้ดีก่อนอะไรเงี้ยแล้วพี่บอสพูดประมาณแค่นี้ผมอยากจะมาถามเพิ่มเนี่ยว่าพี่บอสแบบตรงนั้นอ่ะมันมีแบบความหมายยังไงบ้างเผื่อแบบใครที่เพิ่งดูจะได้เข้าใจได้ว่าเราควรจะแบบใช้เงินจริงไหมหรือจริงๆมันมีวิธีการอื่นอะไรแบบเนี้ยอันนี้เท้าความก่อนแล้วกันนะครับครับทุกเกมเลยที่ผมเคยเล่นมาไอการที่เราใช้เงินจริงเทรดหรือ RMT เนี่ย Real ค Money รับ Trading เนี่ยมันผิดกฎเกม มเพราะฉะนั้นความเสี่ยงอย่างแรกที่คุณได้จากการที่คุณเทรดโดยใช้เงินจริงคือถ้าคุณโดนจับได้ครับแอคเคาท์คุณอาจจะถูกแบนเพราะฉะนั้น798 บาทเสียไปแฟชั่นที่มี อืม เสียไปแล้วปกติเคสที่เจอส่วนตัวด้วยตัวเองคนที่โดนแบนส่วนมากมักจะเป็นคนที่เพิ่งเริ่มซื้ออืม เพราะว่าไม่รู้ว่าจะต้องหลบเลี่ยงยังไงนะครับ อ่า เชื่อคนไม่ถูก อันนี้ก็จะเป็นอีกปัญหาหนึ่งนะอาจจะโดนโกงแทนที่จะโดนแบนอาจจะกลายเป็นโดนโกงเป็นเงินจริงไปแทน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ผมมองว่าไอ้เรื่องแฟร์ไม่แฟร์เนี่ยนะครับ ส่วนตัวคิดว่ามันไม่มีอะไรแฟร์อยู่แล้ว ครับคนเราเวลาไม่เท่ากันเนาะปัจจัยก็ไม่เท่ากันเงินก็ไม่เท่ากันบางคนไม่มีเวลาเล่นจะเอาเงินจริงมาเป็นเงินในเกมแล้วให้มันสคิปพาร์ทนั้นแทนเราผมเข้าใจได้อย่างที่บอกว่ามันผิดกฎเกมแต่มันไม่ผิดกฎหมายแล้วผมมองว่ามันไม่ผิดจริยธรรมด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นส่วนตัวผมเฉยๆกับทำอะไรแบบนี้แต่สาระก็คือครับผมไม่ได้รู้สึกว่ามันคุ้มค่ากับเงินจำนวนที่จะต้องเสียไปผมคิดว่านะครับถ้าเราศึกษาข้อมูลเกมดีๆครับจะบอกว่า currency ในเกมสำหรับคนที่มีข้อมูลมากพอมันหาง่ายในระดับหนึ่งนะครับระดับที่ผมมองว่าถ้าเรามีเวลานะเราไม่ได้แบบมีเวลาเล่นวันละครึ่งชั่วโมงแล้วแบบเข้ามาอยากให้ตัวละครมันเสร็จเลยข้ามไปเล่นเอ็นเกมเลยอะไรเงี้ยผมมองว่าส่วนตัวนะมองว่ามันเรทที่มีอยู่ตอนนี้มันไม่แฟร์นะครับทีนี้ผมเท้าความนิดนึงแล้วกันนะต้องย้ำว่าผมไม่ได้ขายแล้วผมไม่ได้ซื้อเดี๋ยวมีคนแคปรูปส่งไปผมไปส่งแล้วแบนนะครับเพราะว่าไอ้เขาผมมันเปิดอยู่สาธารณะเนาะทุกคนรู้หมดว่าผมเป็นใครถ้าเคยเห็นหน้าผมนะทีนี้ต้องบอกว่าผมไม่ได้ขายผมไม่ได้ซื้อแต่ว่าผมไม่คิดว่าการที่ผมรู้ราคาจริงของตลาดอยู่เนี่ยมันผิดกฎเกณฑ์เพราะว่ามันมีคนที่เทรดอยู่จริงๆถูกไหมตอนเนี้ยcurrency เขาไม่ขายกันเป็น Exol ละเขาขายกันเป็น Divide 1 เม็ดเนี่ยอยู่ที่80 บาทครับราคาประมาณเนี้ยมันอยู่ประมาณ80 บาทจะบวกลบ10 บาทสาระก็คือผมรู้สึกว่ามันไม่มีค่าขนาดนั้นและคุณค่าของมันจะลดลงตามความรู้ที่คุณมีในเกมหมายความว่าคนเรามี1 Divide เหมือนกันเนี่ยเอาไปใช้แล้วเกิดประโยชน์ไม่เท่ากันครับนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆผมมองว่ามันมีทริคเล็กๆหลายๆอย่างที่ทำให้คุณใช้เงินในเกมได้น้อยลงแล้วก็หาเงินในเกมได้มากขึ้นโดยที่ถ้าไม่จำเป็นไม่เอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงมันก็จะปลอดภัยกว่าเนาะเพราะว่ามันมีหลายเคสที่เกิดขึ้นเนาะไอ้เรื่องแบนเรื่องโดนโกงอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมองว่าเป็นเรื่องเล็กๆเลยด้วยซ้ำมันอาจจะมีการ trace back เช่นเขาแบนคนขายแล้วเขาย้อน transaction ว่าไอ้คนขายเนี่ยขายไปให้ใครบ้างแล้วเขารีโลกลับหมดอันนี้เป็นเคสใหม่ที่เหมือนเพิ่งเปิดเจอมาก็คือเงินที่สมมุติว่ามีคนไปซื้อมา 20x ใช่ไหมครับพ่อค้าโดนแบนหรือมันอาจจะไม่ได้มาจากการฟาร์มมาจริงๆอาจจะเป็นการอัพยูสระบบอาจจะเป็นปั๊มบั๊กอะไรบางอย่างมาและเขาแบนในเขานั้นเขาดึงไอ้ตัว 20x เนี่ยกลับจากคนที่ซื้อไปแล้วแต่ว่าเราเสียทั้งเงินเสียทั้ง Exalt ก็เกิดขึ้นได้ซึ่งตอนนี้กำลังคุยกันอยู่ในคอมมูนิตี้นะว่ามันจริงเท็จแค่ไหนโดนบ่อยกันแค่ไหนนะครับแต่นั่นแหละสาระสำคัญหลักๆก็คือผมไม่คิดว่า currency ในเกมอ่ะพอเทียบเป็นเงินจริงแล้วมันมีค่าขนาดนั้นแน่นอนมันมีค่าระดับหนึ่งเพราะว่ามันใช้เวลาในการที่จะหามาได้แต่สำคัญกว่าก็คือคนที่ซื้อของพวกนี้แล้วได้ประโยชน์จริงๆนะฮะส่วนมากคือคนที่เขามีข้อมูลอยู่แล้วเช่นเขารู้ว่าถ้าตัวละครเขาเก่งระดับนี้เขาจะสามารถหาcurrency ได้อย่างเขาจะสามารถหาชั่วโมงหนึ่งเขาอาจจะได้5 divide เขาเลยยอมลงทุนซื้อ10 divide ด้วยเงินจริง
แล้วเดี๋ยวเขาไปหา DY มาชดเชยครับ เพราะฉะนั้นแฟร์เนี่ยผมคิดว่าเกมมันทำไม่ได้แล้วต้องบอกอย่างหนึ่งว่าเหตุผลที่คนชอบเล่น ARPG กันเยอะๆโดยเฉพาะคนไทยนะครับมันคือเรื่องนี้อยู่แล้วถูกไหม Pay to earn ใช่ไหมครับเล่นไปแล้วหารายได้ได้ด้วยซึ่งอย่างที่บอกส่วนตัวผมมองว่ามันแค่ผิดกฎเกมมันไม่ได้ผิดกฎหมายมันไม่ได้ผิดจริยธรรมด้วยเวลาของเราเนาะผมเชื่อว่าเวลาเป็น currency ที่มีค่าที่สุดคุณจะใช้ยังไงก็เรื่องของคุณแต่ว่าสำหรับมุมมองจากฝั่งคนซื้อเนี่ยส่วนตัวผมมองว่าบางทีมันไม่คุ้มขนาดนั้นครับแล้วกันนะครับช่วงใหม่ๆมัน200อ่ะผมจำได้ใช่ใช่ใช่ช่วงแรกแพงมากซึ่งจริงๆให้ย้อนกลับไปตอนสมัยที่เขาขาย X กันอ่ะมันก็สูงนะแล้วมันก็ลดมาต่ำกว่า10 บาทคุณค่ามันจะลดลงไปเรื่อยๆครับมันเหมือนมันยังไม่นิ่งป่ะพี่บอสมันเรียกกันได้ไหมอันนี้ผมพูดตรงๆนะจากภาค1แล้วกันผมคิดว่าราคาของ DY ในภาค2เนี่ยคงไม่ต่ำไปเท่า DY ในภาค1แต่ปกติแล้วช่วงสัก 2-3 เดือนหลังเกมเปิดนะครับถ้ามันมีระบบซีซั่นระบบลีกเกิดขึ้นแล้วเนี่ย DY มันลงไปเหลือแบบเม็ดละไม่ถึงบาทแล้วตอนนี้ราคามันคือ80เพราะงั้นคำถามคือคุณจะจ่ายสมมุตินะฮะ800เพื่อ10 DY ในตอนนี้เพราะอะไรถ้าคุณยังตอบตัวเองไม่ได้ว่าโอเคคุณจะเอา10 DY ไปทำอะไรทำแล้วตัวละครคุณเก่งขึ้นจนหา DY ได้เพื่อจะไม่ต้องซื้อต่อเพื่อจะตัดวงจรนี้ได้ไหมผมคิดว่าไม่มีความจำเป็นนอนเล่นเกมเล่นให้สนุก enjoy กับคอนเทนต์ที่เราอยู่ไปสักพักหนึ่งพรุ่งนี้ก็ราคาลดละอาทิตย์หน้าก็ราคาลดละเพราะฉะนั้นส่วนตัวผมมองว่าราคามันค่อนข้างมิสลีดมันค่อนข้างไม่คุ้มนิดนึงแล้วกันเอาประมาณนี้แล้วกันเพราะว่าคือเท่าที่ผมดูมามันก็ผมพอค่าคะแนนได้เพราะว่าผมเห็นแล้วราคามันก็ไหลไปเรื่อยแล้วก็แน่นอนมันก็คงเป็นลูปอย่างนั้นไปเรื่อยๆทีนี้ก็ต้องสรุปให้เพื่อนๆแล้วก็ทุกๆคนฟังก่อนว่าอย่างที่ผมถามหัวข้อนี้มันเป็นเรื่องสำคัญเพราะมันเกี่ยวกับเงินเราด้วยเกี่ยวกับเรื่องของการเทรดแล้วก็บางคนอาจจะมาหารายได้อะไรก็ว่าไปต้องบอกก่อนนะว่าถ้าที่ผมฟังก็สามารถสรุปได้เลยพี่บอสไม่ได้ต่อต้านนะไม่ได้ต่อต้านคนที่คุณอยากจะขายหารายได้อะไรก็เป็นสิทธิ์ของคุณแล้วก็ใครที่เต็มใจจะซื้อเป็นสิทธิ์ของคุณเช่นกันแต่ก็สำหรับใครที่เฮ้ยรู้สึกว่าซื้อดีไหมหรือรู้สึกว่ายังลังเลคุณก็มีสิทธิ์ที่จะไปเช็คก่อนว่าจริงๆคุณก็มันมีเรื่องของการเทรดในเกมนะแล้วจริงๆเรทเกมมันมีระบบ exchange ด้วย end game มันมีระบบ exchange ด้วยมีแบบเอาของที่คุณมีเยอะๆไปเปลี่ยนเป็นของที่หายากๆชิ้นนึงอะไรแบบเนี้ยก็จะมีหลายๆอย่างทั้งนี้ทั้งนั้นก็ผมว่าสัมผัสได้ถึงว่าจริงๆมันเป็นความเรียกว่าห่วงใยมากกว่าว่าอยากจะให้ระวังเพราะว่าอย่างที่พี่บอสบอกมันมีเรื่องของการอาจจะโดนแบนได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำมาก็อาจจะสูญหายไปแน่นอนว่าคุณอาจจะคนขายเนี่ยอาจจะได้ตังค์มันไม่ต้องคืนแต่ผมไม่รู้ว่ามันจะลามไปจนถึงแบบถ้ามันเยอะอ่ะมันอาจจะมีดราม่ากันว่าอ้าวก็คุณมึงไม่คืนเงินให้กูหรออะไรเงี้ยเป็นลามไปได้แบบนึกภาพไม่ออกเลยนะครับในฝั่งคนขายนะครับด้วยความที่เขาซื้อ Access Game มา800ใช่ไหมครับคือ transaction เดียวอ่ะเขาขาย device เซตเดียวเขาได้ค่าเกมคืนแล้วเพราะฉะนั้นเขาไม่ค่อยแคร์หรอกครับว่าเขาจะโดนแบนหรือเปล่าอย่างแรกคือเขาทำส่วนมากคนพวกนี้ทำมานานทำมาตั้งแต่ภาค1แล้วเขามีวิธีหลบเลี่ยงว่าทำยังไงให้ตรวจจับยากทำยังไงให้เช็คลามไปถึงเขาได้ยากปัญหามันจะมาเกิดขึ้นก็คือคนขายที่เพิ่งเคยขายมาเจอกับคนซื้อที่เพิ่งเคยซื้อก็จะโดนแบนกันทั้งคู่แล้วคราวนี้มันก็จะเกิดปัญหาขึ้นว่าฝั่งคนซื้อก็ซื้อมาแล้วโดนแบนนี่ของก็ยังไม่ได้ใช้เลยมันจะยังไงล่ะอะไรอย่างนี้ใช่เพราะว่าย้ำอีกทีว่ามันผิดกฎเกมครับย้ำว่ามันผิดกฎเกมก็ต้องระวังกันแล้วกันถ้าใครที่เต็มใจจะทำทั้งสองฝ่ายก็ศึกษาแล้วก็ระวังกันดีๆก็แน่นอนว่าเราคนเล่นเกมเนี่ยก็ต้องบอกว่าอะไรที่มันผิดกฎเกมก็จริงผมไม่รู้เนี่ยว่าผิดกฎเกมเอาจริงผมก็นึกว่ามันก็ใครเต็มใจซื้อก็ซื้อแล้วก็เทรดกันอะไรปกติอะไรแบบนี้โอเคก็ทีนี้แน่นอนว่ามันมีเรื่องของระบบเทรดที่เราพูดถึงกันแล้วเราก็พอจะรู้ผมว่าทุกคนรู้แล้วล่ะว่าตอนนี้มันมีเรื่องของตลาดเทรดจริงๆสมัยก่อนแม้แต่ย้อนไป D4 พวกนี้มันก็มีใช่ไหมพี่แต่ว่ามันเหมือนมันเป็น third party ป่ะใช่ครับเป็น third party ของ PoE เนี่ยไอตัวเว็บไซต์ที่เป็นเว็บเทรดเนี่ยเป็นเว็บจากตัวเกมเองเลยซึ่งเขาค่อยๆ develop ขึ้นมาถามว่ามันสะดวกไหมจริงๆมันก็ค่อนข้างย้อนยุคนิดนึงเนาะการที่จะต้องเสิร์ชหาของในเว็บมันควรจะอยู่ในเกมเลยจริงๆแล้วแต่ตอนนี้เขา develop ไอ้ระบบที่คุณตองพูดเมื่อกี้ก็คือไอ้ระบบ currency exchange แต่มันแลกได้เฉพาะของเล็ก
ของที่ไม่มีมอดของที่ทุกอย่างหน้าตาเหมือนกันหมดเช่นdivide orb ทุกเม็ดก็หน้าตาเหมือนกันหมดมันก็แลกได้นี้ถ้าเป็นไอเทมที่มีมอดที่เขียนไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยมันยังทำไม่ได้ซึ่งแนวโน้มก็คือในอนาคตเนี่ยนะครับมันจะพัฒนาตลาดให้เข้าถึงฝั่งเครื่องสวมใส่ด้วยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมเชื่อว่าอนาคตอันใกล้นะควรจะเป็นอย่างนั้นนะเพราะบางเกมทำได้แล้วนะครับเราก็จะมีตลาดอินเกมซึ่งเราไม่ต้องเปิดเว็บไซต์ขึ้นมาในการเทรดให้มันยุ่งยากเหมือนกับตอนนี้เพราะผมนั่งคิดเลยว่าโหถ้าเกิดในอนาคตเนี่ยมันเป็นยกตัวอย่างอะไรแบบเหมือนเล่นแลกหน้าล็อกอ่ะมันก็มีมาร์เก็ตในนั้นเลยเราก็แค่ไปวางขายแล้วเราก็ไปนอนเลยอ่ะเราไม่ต้องเปิดเกมค้างด้วยมีคนซื้อตื่นมาเงินก็เข้าเราเลยจบไม่ต้องไปนั่งตอบกันไม่ต้องมานั่งออนรออะไรแบบนี้มันคงสะดวกขึ้นนะครับทีนี้ก็จะเป็นคำถามที่เกี่ยวข้องกับระบบเทรดหนึ่งข้อที่เรียกว่าน่าจะได้ประโยชน์กันทุกๆคนก็คือระบบเทรดเนี่ยเราควรจะพึ่งพามันแค่ไหนพี่บอสมันควรจะแบบพึ่งพามันตั้งแต่แรกๆเลยหรือว่ามันควรจะพึ่งพาได้แทบจะทุกชิ้นเลยหรือแค่ก็ดูไว้เป็นแค่เช็คราคาเพราะว่าอันนี้แชร์ก่อนที่พี่บอสจะตอบก็คือผมอะพอรู้เรื่องระบบเทรดผมอย่างที่ผมบอกว่าผมคิดเลยว่านี่แหละคือใบเบิกทางที่กูจะเป็นแบบก๊อดผมก็ไปกดเลยกระบองอย่างดีมาแล้วก็ดูแลเลเวลใส่ได้ปรากฏพอเข้าไปในเกมเลเวลไม่ถึงเทรดไม่ได้25เนาะเขาล็อกไว้ที่25เนาะตอนนั้นผมแบบ10กว่าโอ้กูกะเป็นบอสแมปเลยเทรดไม่ได้โอ้โหเครียดเลยแถมอีโดยฝั่งด่าด้วยเสียเวลาอะไรเงี้ยผมก็แบบอะไรวะแล้วก็เทรดไม่ได้นี่ก็แชร์นะใครยังไม่ถึงก็อย่าเพิ่งไปซื้อนะครับก็รอให้มันครบ25ก่อนแล้วก็ประโยชน์ที่ผมได้รับพอสุดท้ายเนี่ยพอมันถึงจริงผมก็ไปหามาจริงๆนะแต่ว่าซื้อแค่กระบองซึ่งกระบองอันนั้นเนี่ยผมใช้จนเรียกว่าจบ3แอคเลยอันเดียวประมาณนี้ให้พี่บอสตอบอย่างแรกนะครับคือเกมเขามีโหมดสำหรับคนที่ไม่อยากเทรดตั้งแต่แรกตั้งแต่สร้างตัวละครเลยเรียกว่าโซโล่เซลฟ์ฟาวของที่คุณดรอปมาคุณใช้ได้คนเดียวคุณแลกกับคนอื่นไม่ได้คุณใช้ได้เฉพาะตัวละครที่อยู่ในโหมดนั้นเท่านั้นอาจจะเป็นตัวละครอื่นในเขาเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยหมายความว่าระบบเทรดเขาทำให้เราจงใจใช้ตั้งแต่แรกเพราะว่าเกมนี้เนี่ยมันไม่มีระบบที่เรียกว่าสมาร์ทลูดก็คือสมมุติคุณตองเล่นมังของที่ดรอปส่วนมากก็จะเป็นของที่มังใช้ได้เกมนี้ไม่มีเพราะฉะนั้นดรอปของมาเนี่ยอาจจะเป็นของที่ใช้ได้ดีมากกับคลาสอื่นหรืออาจจะเป็นของที่ไม่มีใครใช้ได้เลยก็ได้แต่สาระสำคัญก็คือคนที่ใช้ประโยชน์จากระบบเทรดได้เยอะได้เร็วนะครับก็จะโปรเกรสตัวละครไปได้เร็วบางทีเราพึ่งดวงทุกอย่างไม่ได้นะครับว่าเราอยากได้อาวุธที่ดีขึ้นเพื่อจะทำให้เราเล่นเกมได้ง่ายขึ้นแล้วมันเป็นปัจจัยที่สำคัญมากๆในการพัฒนาตัวละครเนาะของสวมใส่แม่ค้าในตลาดที่เป็น NPC เนี่ยมันขายของให้เราได้แค่ดีระดับหนึ่งของที่ดีมากๆมาจากการเทรดแทบทั้งหมดในช่วงเริ่มเล่นเนื้อเรื่องนะครับเพราะฉะนั้นผมอยากให้คนที่เล่นเทรดลีกเขาจะมีคำเรียกกันเนาะเทรดลีกก็คือลีกที่สามารถเปิดให้เทรดได้โดยเสรีเนี่ยอันนี้การันตีได้เลยว่าไม่ผิดกฎเกมนะครับและเขาทำให้เราจงใจใช้ด้วยใช้ประโยชน์จากระบบเทรดให้เยอะที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เพื่อให้ตัวละครของคุณพัฒนาได้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ถ้าใครอยากท้าทายตัวเองอยากมี challenge แน่นอนเขามีโหมดให้คุณเล่นอยู่แล้วโหมดที่ห้ามเทรดแต่สำหรับคนทั่วไปคนที่ใช้งานระบบเทรดได้ดีใช้ประโยชน์จากมันได้มากก็จะพัฒนาได้เร็วทีนี้ถามว่าไปจนถึง element end game จริงๆแล้วเนี่ยของทุกอย่างเทรดได้หมดไหมคำตอบก็คือไม่เพราะไม่มีใครรู้จักบิลเราได้ดีเท่าเราหรือคนที่เราทำบิลอยู่เพราะฉะนั้นของบางอย่างเนี่ยมันจะมีจุดเฉพาะนะครับมันจะมี currency อย่างหนึ่งในเกมเนี่ยจะเป็นก้อนสีแดงๆเรียกว่า Vow Orb นะกดแล้วเราจะสามารถสุ่มอัปเกรดไอเทมนั้นแบบคาดเดาผลไม่ได้ซึ่งบิลแต่ละบิลเนี่ยเขาจะมีไอเลขสุ่มเนี่ยที่เขาต้องการในใจซึ่งคนอื่นเนี่ยจะไม่รู้ว่าเราอยากได้อะไรส่วนมากนะครับเพราะฉะนั้นส่วนมากแล้วเราจะต้องไปฟาร์มหาไอเทมมาเริ่มคราฟเบื้องต้นด้วยตัวเองแล้วก็คอรัปหรือว่าใช้วาล์วออกด้วยตัวเองเพราะฉะนั้นในช่วงเอ็นเกมณจุดนี้ของ PoE 2แล้วกันของส่วนมากที่ทำให้คุณไปถึงเอ็นเกมได้เทรดได้แต่ของที่ทำให้บิลของคุณเรียกว่าbest in slot นะครับชิ้นที่ดีที่สุดในสล็อตนั้นๆส่วนมากต้องมาจากการ self craft เองอาจจะไปซื้อเบสมาไปซื้อตัวไอเทมที่ยังทำไม่เสร็จมาแล้วก็ต้องมา craft เองแต่จริงๆคนจะเล่น ARPG ได้ง่ายขึ้นมากถ้าใช้งานระบบเทรดซึ่งนะครับอย่างที่บอกเขาจงใจให้เราใช้ได้มีประสิทธิภาพเกมจะง่ายขึ้นมากๆครับ
ก็เนี่ยจริงๆสำหรับวันนี้เนี่ยเราคุยกันมาปัจจุบันนี้1 ชั่วโมงครึ่งเรียกว่านานมากๆก็ตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆเราเข้าสู่3 คำถามสุดท้ายซึ่งจริงๆก็เป็นคำถามย่อยๆนะมันก็เป็นจุดสรุปตอนปิดเรื่องแล้วเพราะว่าผมว่าเบื้องต้นประมาณเนื้อหาทั้งหมดที่ผมถามเนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่คนที่เพิ่งเล่นมาคนที่เพิ่งอยู่ Act 1 Act 2ลังเลอยู่หรือซื้อเกมมาแล้วเล่น Early Access อยู่ยังไม่ได้ไป End Game เนี่ยน่าจะได้ประโยชน์อยู่นะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะที่แบบตอนเรานัดกันผมบอกพี่บอยไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าผมไม่ได้คุยเป็นระดับ Advanced End Game อะไรมากนะเพราะเราอยากจะให้มันแคชชัวในวงกว้างนะครับเพราะฉะนั้นก็มาสู่3 คำถามสุดท้ายง่ายๆเบาๆนะก็คือมีอะไรเนี่ยรอพวกเราอยู่ที่ End Game บ้างพี่บอสเรียกว่าเป็นขายฝันนิดนึงกับคนที่กำลังเล่นอยู่แล้วก็แน่นอนเป้าหมายก็อยากจะเรียกได้ว่ากูมา End Game แล้วนะอะไรอย่างนี้ครับครับ บอสทุกตัวที่คุณเคยสู้ในเนื้อเรื่อง คุณสามารถเจอได้อีกที่ End Game ครับที่ระดับความยากสูงขึ้นมากๆ ไม่ใช่แค่เลือดเยอะขึ้นดาเมจเยอะขึ้น มันจะมีมอดพิเศษที่ทำให้บอสตัวนั้นยากขึ้น อาจจะมีสกิลที่ไม่เคยเจอมาก่อน อาจจะมีออร่าซึ่งปกติอยู่กับมอนสเตอร์แรครับแล้วมันเอาไปอยู่ในบอสเพื่อให้เราสู้ได้ยากขึ้น อืมบอสเอ็นเกมนะครับที่คุณไม่เคยเจอมาก่อนแน่นอน มีรออยู่หลายตัวเมคานิกแตกต่างกันออกไปนะครับใครที่ชอบความท้าทายจากการสู้บอสในเนื้อเรื่องเอ็นเกมคุณได้เจอแน่นอน แล้วคุณจะได้เจอกับจุดขายของ PoE ที่บอกว่ามอนสเตอร์ที่เก่งที่สุดไม่ใช่บอสนะครับมอนสเตอร์บางตัวมีมอด modification คุณสมบัติพิเศษ8 แถว 9 แถวแต่ละแถวมีความยากในตัวของมันเองมอนสเตอร์พวกนี้สุ่มเกิดในแมปทั่วๆไปเพราะฉะนั้นคนที่ตายส่วนมากเนี่ยนะครับจำนวนการตายของผมเนี่ย70-80% ไม่ได้มาจากบอสจากไอ้มอนสเตอร์พวกนี้เพราะฉะนั้นคอนเทนต์พวกนี้รอคุณอยู่แน่นอนใครที่ชอบเอลิเมนต์ของการฟาร์มโดยที่ของที่ดรอปออกมาสามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้ครับชิ้นเดียวทำให้คุณรวยในเกมได้เลย ครับนะครับเปลี่ยนจากแบบเพิ่งเข้ามาเอ็นเกมแล้วกลายเป็นมีตังค์ซื้อของทุกอย่างได้PoE 2มี currency แบบนั้นรอให้คุณดรอปอยู่นะครับซึ่งผมก็ยังไม่ดรอปนะครับแต่นั่นแหละมันเป็นจุดที่หลายๆคนเขาตามหากันบางคนเขาเล่นกันมาหลายพันชั่วโมงเพื่อหาของแค่ชิ้นเดียวที่เขายังไม่เคยเจอนะมันรอคุณอยู่แน่นอนคอนเทนต์เอ็นเกมจริงๆแล้วผมคิดว่ากินเนื้อที่สักประมาณ80% ของเกมที่มีอยู่ตอนนี้หมายความว่าคุณเล่น Act 1 Act 2 Act 3แล้วก็ Act 1 Act 2 Act 3 Cruel เวอร์ชันยากใช่ไหมครับมันน่าจะประมาณสัก 20% ไม่น่าจะเกินคอนเทนต์ที่เหลือนะครับรอคอยอยู่ที่ End Game ใช่มีระบบให้ศึกษานะครับหรือถ้าใครที่ชอบ Specific Farm คอนเทนต์ต่างๆชอบฟาร์มแบบเดียวนะคอนเทนต์หลักๆที่มีให้เลือกตอนนี้มีอยู่ประมาณ 7-8 แบบซึ่งต้องบอกว่า 7-8 แบบเนี่ยมันเป็นแค่เบื้องต้นเพราะว่าคอนเทนต์ส่วนใหญ่เนี่ยตามมาจากภาค1อาจจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนรางวัลที่ได้แต่คนที่เคยเล่นมาก็จะรู้เลยว่ามันเป็นคอนเทนต์แบบเดียวกับภาค1หมายความว่าในอนาคตคอนเทนต์ที่รอพร้อมจะเข้ามามีอีกเยอะนะครับหลักๆประมาณนี้แล้วกันในช่วง End Game โอเคคำถามถัดมานะครับก่อนที่จะไม่รบกวนเวลาพี่บอสเนี่ยก็คือฝากสำหรับเพื่อนๆที่โอเคเล่นอยู่แล้วผมว่ามันน่าจะมีเยอะก็คือเริ่มท้อรู้สึกว่าตรงนี้มันยากจังติดขัดแบบบางวันก็ไม่อยากเล่นต่อและหรือเวลาว่างปกติจะเล่นก็แบบลังเลเล่นดีไม่ว่าเดี๋ยวก็แพ้อีกนะนู่นนี่นั่นอยากให้พี่บอสลองฝากอะไรถึงคนเหล่านี้นิดนึงครับผมมองว่ามันไม่ผิดถ้าเราจะต้องถอยไปนิดนึงครับเพื่อพัฒนาตัวเองจริงๆแล้วเนี่ยหลายคนจะคิดว่ามันเป็นปัญหาที่ตัวเราที่สกิลเพลย์ของเราที่ทำให้เราติดบอสบางตัวติดคอนเทนต์บางอย่างจริงๆแล้วผมมองว่ามันเป็นแค่ข้อมูลบางอย่างที่เรายังไม่มีหรือนะครับการอัปเกรดตัวละครบางอย่างที่เรายังไม่ได้ทำเพราะฉะนั้นบางทีถ้าเราติดคอนเทนต์อะไรบางอย่างถ้าคุณเป็นคนที่ไม่ชอบดูสปอยนะครับถ้าจะเรียกไกด์ใน YouTube ว่ามันเป็นสปอยก็คือถ้าไม่ชอบดูสปอยไม่เป็นไรถอยหลังไปฟาร์มคอนเทนต์ก่อนหน้านั้นนะครับลองเดินตามร้านอาวุธนะครับ NPC นะดูอาวุธที่มีขายอยู่ดีกว่าที่คุณใส่ไหมลองดูเลเวลตัวละครกับเลเวลอาวุธที่คุณสวมใส่นะว่ามันใกล้เคียงกันไหมอัปเกรดตัวละครแบบนี้ผมเชื่อว่าบอสเหล่านี้เราผ่านได้โดยที่เราไม่ต้องไปเปิด YouTube ดูเมคานิกว่าบอสตัวนี้ทำสกิลยังไงเพราะผมเชื่อว่าคนที่ติดบอสส่วนใหญ่ไม่ได้ติดเพราะว่าสู้สกิลบอสไม่ได้มันเป็นแค่ไฟที่เราแพ้ไปก่อนเพราะว่าไอเทมเรายังดีไม่พอบางทีเราอาจจะเล่นเร็วไปบางคนอาจจะเล่นเก่งไปแล้วเล่นเร็วไปถึงตอนสู้บอสเนี่ย
มันอาจจะเป็นจุดที่ตัวละครเราควรจะต้องเก่งกว่านั้นนิดนึง ครับ อาจจะต้องมีเควสลองบางอย่าง อืม ที่ต้องไปทำเพื่อเอาสแตทบางอย่างมาก่อน นะ แล้วอาจจะยังไม่ได้ทำ อืม ย้อนกลับไปกดตัว U ไล่เช็คแมป อืม มีจุดสนใจไหนที่เรายังไม่ได้ทำไหมมินิบอสบางตัวที่เรายังไม่ได้ฆ่าไหม อืม จริงๆแล้วผมเชื่อว่านะครับ ทุกคนผ่านไปได้นะครับ โอเค แล้วเกมมันจะสนุกขึ้นในตอ คน รับ ที่เราติดคอนเทนต์ไหนแล้วเราผ่าน ผมเชื่อว่ามันเป็นอย่างนั้น สุดท้ายก็จะให้พี่บอสพูดกับเพื่อนๆที่ยังลังเลอยู่ เรียกว่ายังไม่ได้ควักกระเป๋ารอ Early Access ของตัวเกมนี้ แล้วก็ยังคิดว่ามันจะลองเลยดีไหมว่าปีใหม่พอดีด้วยหยุดยาวด้วยนะ แล้วก็หรือว่าเฮ้ยเดี๋ยวเรารอเปิดจริง ไม่ว่าจะ6 เดือนปีนึงก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอะไรอย่างเงี้ยพี่บอสมีอะไรจะฝากถึงเพื่อนๆที่ลังเลอยู่บ้างครับ เอ่อตั้งแต่ผมเล่น ARPG มาผมมองว่านี่คือ1ใน800 บาทที่คุ้มที่สุด และจะบอกว่ามันเป็น800 บาทที่จบ เพราะว่าในเกมเนี่ยนะครับถึงมันจะต้องมีของที่เราต้องซื้อเพิ่มเช่นคลังเก็บของ ครับ ไอตัวแพ็คราคา798 บาทเวลาคุณซื้อเนี่ยคุณจะได้เคอร์เรนซีในเกมมาด้วย ซึ่งเคอร์เรนซีปริมาณเนี้ยผมนั่งนับแล้วว่ามันพอ ที่จะซื้อคลังเก็บของที่จำเป็น ครับ ทำให้คุณเล่นเกมได้อย่างสบายทั้งหมดโดยเฉพาะช่วงปีใหม่ผมเชื่อว่าน่าจะมีการลดราคาคลังอีกครั้ง ผมอยากให้คิดอย่างนี้ปกติมันเป็นวิธีคิดว่าผมจะเล่นเกมไหนคุ้มไหมผมจะเอาราคาหารด้วยชั่วโมงแล้วผมดูว่าผมจ่ายเงินชั่วโมงละกี่บาทเพื่อเล่นเกมนั้น เหมือน เพ เช่า ราะ เล่ เมื่อน ก่อนเวลาเราไปเล่นร้านเกมใช่ไหมเราก็จะมีราคาเช่า ครับ อยู่ ผมจะบอกว่าผมเป็นคนที่เล่นเกมเยอะ ครับ แต่ตอนเนี้ยสบายใจได้เลยว่าผมเพิ่งเล่นตัวละครจริงจังแค่1ตัว ครับ จาก12คลาสและแต่ละคลาสก็มีทางเลือกเล่นหลายๆแบบเนาะผม ครับ เล่นแค่1ผมใช้เวลาไปแล้วประมาณ300ชั่วโมงเพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยเทียบกับราคาตอนนี้ผมจ่ายไม่ถึงชั่วโมงละ3 บาท คนธรรมดาถ้า enjoy ตัวละครตัวหนึ่งได้ไม่นานเท่าผมอาจจะได้สักตัวละ10-20ชั่วโมงมันมี12ตัวแต่ละตัว play style แตกต่างกันสกิลมีให้เลือกแตกต่างกันผมมองว่าน่าจะเป็น800 บาทที่คุ้มค่ามากๆถ้าสำหรับเกมแนว ARPG ก็น่าจะเป็น800 บาทที่คุ้มค่าที่สุดเท่าที่เคยจ่าย ใช่ นะครับผมเพราะฉะนั้นอยากให้ลองกันก่อนที่มันจะเปิดจริง เพราะว่าลองก่อนรู้ก่อนได้ข้อมูลเยอะกว่าก่อนแล้วเวลาเปิดจริงเราจะเนาะพูดตรงว่าเอาจริงๆก็คือได้เปรียบแหละทีนี้ใครจะรอเปิดตอนมันฟรีก็ได้นะครับ แต่ว่าระหว่างนี้ก็หาข้อมูลไปด้วยก็ดีนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับแล้วรบกวนเวลาพี่บอสมาเนี่ยเรียกว่าเกือบจะ2ชั่วโมงนะเพื่อนๆนะก็อยากสุดท้ายอยากจะให้พี่บอสฝากช่องทางติดตามนะครับไม่ว่าจะปกตินี่ปัจจุบันมี Twitch ใช่ไหมพี่ใช่ครับมี YouTube กับ Twitch ครับฝากช่องทางติดตามแล้วก็พี่บอสสตรีมไลฟ์สดเวลาไหนอะไรไงเปิดเพื่อนๆจะเข้าไปสอบถามกันครับผมครับผมก็ฝาก YouTube นะครับ Ginger Hair ARPG นะครับแล้วก็ Twitch Ginger Hair _Bob นะครับพอดีชื่อมีคนใช้ไปแล้วแปลกมาก ก็เลยชื่อไม่เหมือนกันผมสตรีมปกติแล้วเนี่ยสัปดาห์หนึ่งจริงๆแทบจะทุกวันเลยเวลาประมาณสัก5 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับเข้ามาถามได้ผู้เล่นใหม่ผู้เล่นเก่านะครับหรือว่าคนที่ยังไม่เคยซื้อเกม PoE 2 เลยก็แวะเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับมีอะไรจริงๆจุดเด่นอย่างหนึ่งใน Channel ก็คือถ้าเป็นไปได้ผมตอบทุกคำถามเพราะฉะนั้นนะครับฝากจริงๆครับรบกวนด้วยขอบคุณมากครับโอเคก็ใครที่อยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะซึ่งถามผมบางทีผมไม่รู้นะก็สามารถไปถามจากพี่บอสได้นะครับผมว่าพี่บอสน่าจะตอบได้แทบจะทุกๆเรื่องที่เพื่อนๆผู้เล่นใหม่ผู้เล่นระดับกลางหรือแม้แต่บางคนไปเอ็นเกมแล้วก็สามารถแชร์ข้อมูลคุยกันกับพี่บอสได้นะครับผมแล้วก็อย่างพี่บอสเนี่ยผมทักไปจริงๆก็วันเดียวเลยนะพี่บอสก็ตอบนะขนาดมันเป็นทางช่องเฟซนะที่พี่บอสบอกไม่ค่อยได้ใช้นะก็ตอบใช่ก็วันนี้รบกวนเวลามานานแล้วครับตอนนี้เดี๋ยวพี่บอสต้องไปไลฟ์สดต่อใช่ไหมใช่ครับโอเคครับก็วันนี้ขอบคุณมากนะครับสำหรับพี่บอสนะครับผมเดี๋ยวไว้ถ้าวันไหนเกมมันเปิดมีคลาสเยอะกว่านี้มีอะไรที่น่าเอามาคุยกันเดี๋ยวผมเชิญมาคุยด้วยใหม่ขอบคุณมากครับวันนี้ก็ได้ข้อมูลครบถ้วนมากๆครับยังไงขอบคุณมากๆครับพี่ครับครับแล้วเจอกันใหม่ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอเคครับก็จบกันไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการพูดคุยกับพี่บอสนะครับเหมือนเดิมนะครับฝากไว้ด้วยถ้าใครก็ตามที่เป็นแฟนเกม PoE 2 หรือว่ากำลังลังเลอย่างที่ผมเกริ่นเอาไว้ว่าซื้อดีไหมเล่นดีไหมหรือแม้แต่คุณอาจจะเล่น Diablo 4 มาหรือว่า PoE ภาคแรกมาเนี่ย
ก็สามารถเข้าไปติดตามคอนเทนต์หรือว่าไปพูดคุยสอบถามข้อมูลอื่นๆที่นอกเหนือจากที่ผมคุยในวันนี้จากพี่บอสได้ไม่ว่าจะเป็นในไลฟ์สดนะครับหรือว่าทางใต้คลิปวิดีโอนะอย่างที่พี่บอสบอกว่าเขาใส่ใจในการดูแลคอมมูนิตี้ของเขามากนะครับแล้วก็ได้ข้อมูลการครบถ้วนแน่นอนนะครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้ผมตองทอคอนโทรลก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเหมือนเดิมนะครับฝากเอาไว้ว่าอยากให้ทุกคนดูหนังฟังเพลงดูซีรีส์เล่นเกมอย่างมีความสุขนะครับแล้วก็อย่าลืมแบ่งเวลาให้กับคนที่คุณรักด้วยนะครับแล้วก็รักษาสุขภาพกันมากๆนะครับสำหรับปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในปีใหม่แล้วก็สมหวังทุกๆความปรารถนานะครับสำหรับ Podcast Control EP ต่อไปจะเป็นอะไรประเด็นอะไรเกมอะไรนั้นรอติดตามชมกันได้แล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจง่ายด้วยการกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกุ๊กกิ้งทางด้านล่างนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ใน EP ถัดไปครับผมบ๊ายบาย